ลูกหลานเอ๋ยเคยสงสัยกันไหมว่าในบรรดาบ้านนับร้อยนับพันหลังในซอยเดียวกันทำไมเจ้าแมวหลงตัวนั้นถึงเลือกที่จะมาหยุดเดินแล้วก้าวเท้าเล็กๆของมันข้ามธรณีประตูบ้านเราเข้ามาบางตัวมาถึงก็นอนแปะเหมือนบ้านตัวเองมาเป็น10 ปีบางตัวมาส่งเสียงร้องขอข้าวกินเหมือนเราติดหนี้มันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยคนโบราณท่านว่าไว้ลูกเอ๋ยแมวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีสัมผัสพิเศษมันไม่ได้มองเห็นแค่หนูหรือจิ้งจกแต่มันมองเห็นถึงกระแสพลังงานหรือที่คนสมัยนี้เขาเรียกกันว่าออร่านั่นแหละบ้านไหนที่มีพลังงานเย็นมีความเมตตาซ่อนอยู่ในรากฐานของจิตใจคนในบ้านแมวมันจะรับรู้ได้ทันทีเหมือนมีเรดาร์ตรวจจับความสุขแต่ในทางกลับกันความเชื่อไทยโบราณในสมุดข่อยแมวที่ตกทอดกันมาท่านบอกไว้ชัดเจนเลยว่าแมวที่เดินเข้าบ้านมาเองนั้นคือการนำโชคลาภหรือเคราะห์กรรมบางอย่างมาบอกเหตุล่วงหน้าถ้าลูกหลานสังเกตดีๆแมวแต่ละสีแต่ละลักษณะที่ก้าวเข้ามามันมีคำทำนายแฝงอยู่ทั้งนั้นอย่างแมวสีดำที่หลายคนกลัวนักกลัวหนาว่าจะเป็นแมวผีหรือแมวอัปมงคลยายจะบอกให้ว่านั่นน่ะความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปไกลเลยลูกเอ๋ยในตำราโบราณแมวสีดำสนิทที่เรียกว่าแมวนินรัตน์เนี่ยท่านเป็นแมวให้คุณใครเลี้ยงไว้จะมียศถาบรรดาศักดิ์ทรัพย์สินพูนทวีเพราะสีดำคือสีแห่งความหนักแน่นและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างหากล่ะเหตุผลที่คนสมัยก่อนเขาสอนกันว่าถ้าแมวเข้าบ้านห้ามไล่ห้ามตีแต่ให้หาข้าวหาน้ำให้กินตามสมควรมันเป็นกุศโลบายที่แยบยลมากนะลูกหลานข้อแรกเลยคือการฝึกจิตใจคนในบ้านให้มีเมตตาธรรมเพราะความเมตตานี่แหละคือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดบ้านไหนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เทวดาท่านก็อยากจะคุ้มครองพลังงานในบ้านก็จะเป็นบวกทำมาค้าขึ้นแต่ถ้าเราใจจืดใจดำเห็นสัตว์ตกทุกข์ได้ยากแล้วขับไล่ไส้ส่งด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวนั่นแหละคือการสร้างกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัวและเป็นการผลักไสโชคลาภที่อาจจะมาพร้อมกับเจ้าเหมียวตัวนั้นให้หลุดลอยไปลูกหลานลองนึกดูเถอะลูกเอ๋ยในสมัยก่อนที่บ้านเรือนทำด้วยไม้มีบุ้งมีถังเก็บข้าวเปลือกปัญหาใหญ่คือหนูที่จะมากัดกินทำลายทรัพย์สินแมวที่เข้ามาจึงเปรียบเสมือนอัศวินผู้พิทักษ์ทรัพย์การที่คนโบราณบอกว่าแมวนำโชคมาให้มันเป็นความจริงในเชิงกายภาพด้วยคือช่วยรักษาเสบียงอาหารให้มั่นคงแต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือเรื่องของจิตวิญญาณแมวเป็นสัตว์ที่รักสันโดษแล้วเลือกที่อยู่ถ้ามันรู้สึกว่าบ้านไหนร้อนรุ่มด้วยไฟแห่งโทสะหรือมีวิญญาณร้ายวนเวียนอยู่มันจะไม่ยอมก้าวเท้าเข้าไปเด็ดขาดการที่แมวเลือกบ้านเราจึงเป็นสัญญาณแรกที่บอกว่าบ้านของเรายังมีบุญคุ้มหัวยังมีความร่มเย็นพอที่สิ่งมีชีวิตที่มีสัมผัสละเอียดอ่อนจะอาศัยอยู่ได้แต่ลูกเอ๋ยอย่าเพิ่งชะล่าใจไปว่าแมวมาแล้วจะโชคดีเสมอไปนะลูกเพราะบางครั้งการมาของมันก็เป็นการมาเพื่อเตือนถึงวิญญาณบรรพบุรุษหรือสิ่งที่มองไม่เห็นที่กำลังพยายามสื่อสารกับเรายายเคยเห็นมานักต่อนักแล้วบ้านไหนที่มีคนแก่เสียไปไม่นานแล้วมีแมวแปลกหน้าท่าทางคุ้นเคยเดินเข้ามาคลอเคลียคนในบ้านเหมือนก็รู้จักกันมานานแสนนานนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของกรรมข้อแรกที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมแมวถึงถูกเรียกว่าเป็นสัตว์เชื่อมภพภูมิแล้วมันกำลังเอาหนี้เก่าจากชาติที่แล้วมาเรียกเก็บจากเราในรูปแบบของการทาสแมวยังไงบ้างกรรมข้อที่1หนี้ชีวิตที่ติดค้างมาจากปางก่อนมาต่อกันเลยลูกหลานเอ้ยเมื่อตะกี้ยายทิ้งท้ายไว้เรื่องหนี้ชีวิตใช่ไหมล่ะกรรมข้อแรกที่ซ่อนอยู่ในการที่แมวเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็คือหนี้กรรมจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปนะลูกไม่ใช่ว่ามันจะมาเอาชีวิตเราแต่มันมาในรูปแบบของการให้เราชดใช้ด้วยการดูแลบางคนเนี่ยนะทั้งชีวิตไม่เคยคิดจะเลี้ยงสัตว์เลยเห็นแมวที่ไหนก็เดินหนีแต่วันดีคืนดี
มีแมวส้มตัวหนึ่งเดินเข้ามานั่งแหมะหน้าประตูส่งสายตาอ้อนวอนครั้งเดียวใจที่เคยแข็งเหมือนหินก็ละลายกลายเป็นน้ำยอมควักเงินในกระเป๋าไปซื้อปลาทูซื้ออาหารเกรดดีๆมาประเคนให้ทั้งที่ตัวเองยังกินมาม่าอยู่เลยนี่แหละที่เขาเรียกว่าการใช้หนี้ด้วยความสิเนหาในทางธรรมท่านว่าไว้ว่าสัตว์ที่มาพึ่งพิงเรามักจะเป็นผู้ที่มีบุญคุณหรือมีเวรกรรมต่อกันมาอย่างแมวบางตัวเนี่ยในชาติก่อนเขาอาจจะเคยเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราที่เสียชีวิตไปโดยที่ยังมีห่วงหรืออาจจะเป็นสัตว์ที่เราเคยพลั้งมือทำร้ายเขาไว้ในอดีตพอเกิดมาชาตินี้วงจรแห่งกรรมก็หมุนวนให้เขากลับมาหาเราเพื่อให้เราได้แก้ตัวได้แสดงความเมตตาเพื่อลดทอนวิบากกรรมเหล่านั้นลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าแมวบางตัวมันมีพฤติกรรมแปลกๆเช่นชอบนอนทับอกเราเวลาเรานอนหรือชอบมานั่งเฝ้าหน้าห้องพระเวลาเราสวดมนต์พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณสัตว์หรอกนะแต่มันคือการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณยายมีเรื่องเล่าจากสมัยยายยังสาวมีบ้านเศรษฐีแถวริมน้ำนครชัยศรีนี่แหละเจ้าของบ้านเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวมากไม่เคยทำบุญให้ทานใครเลยแต่วันหนึ่งมีแมววิเชียรมาศตัวผอมโกรกเดินหลงเข้าไปในบ้านท่านเศรษฐีแปลกมากที่ท่านเศรษฐีกลับเอ็นดูแมวตัวนี้เป็นพิเศษเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเหมือนลูกในไส้ปรากฏว่าหลังจากแมวตัวนี้เข้ามากิจการค้าข้าวของท่านเศรษฐีที่เคยติดขัดกลับลื่นไหลเหมือนเทน้ำเทท่าแต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือทุกครั้งที่ท่านเศรษฐีจะทำเรื่องผิดศีลธรรมหรือเอาเปรียบคนอื่นแมวตัวนี้จะร้องท้วงหรือข่วนเตือนสติเสมอจนวันหนึ่งแมวตัวนี้เสียชีวิตไปท่านเศรษฐีถึงกับร้องไห้ปานจะขาดใจแล้วคืนนั้นท่านก็ฝันเห็นชายแก่คนหนึ่งมาบอกว่าข้าใช้หนี้คืนให้เจ้าครบแล้วนะและขอบใจที่เจ้าดูแลข้าอย่างดีในยามที่ข้าลำบากที่สุดนี่แหละลูกหลานเอ๋ยคือสัญญาณของกรรมข้อแรกมันคือการมาเพื่อปรับสมดุลพลังงานถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความรักนั้นจะกลายเป็นบุญกุศลที่ย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของโชคลาภและความร่มเย็นในใจแต่ถ้าเราเลี้ยงเขาแบบทิ้งขว้างหรือเลี้ยงเพราะหวังแค่ให้เขาไปจับหนูโดยไม่มีความเมตตาให้นั่นเท่ากับว่าเรากำลังเพิ่มพูนหนี้กรรมให้หนักหนาขึ้นไปอีกการที่แมวเข้ามาในบ้านจึงเป็นบททดสอบจิตใจเบื้องต้นว่าเรามีความพร้อมที่จะเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหนนอกจากเรื่องหนี้กรรมแล้วลูกหลานรู้ไหมว่าสีของแมวที่ก้าวเข้ามามันมีรหัสลับที่บอกถึงสิ่งที่บ้านเราขาดหายไปด้วยนะเช่นถ้าบ้านไหนขาดความกระตือรือร้นเงียบเหงาจนเกินไปแมวลายสลิดมักจะเดินเข้าไปเพื่อเติมพลังงานแห่งความเคลื่อนไหวหรือบ้านไหนที่มีความขัดแย้งบ่อยแมวสีขาวมักจะปรากฏตัวเพื่อเตือนให้คนในบ้านหันมาทำจิตใจให้บริสุทธิ์และสงบสุขลงบ้างแต่สิ่งที่น่ากลัวและน่าสนใจกว่านั้นคือกรรมข้อที่สองที่ไม่ได้มาเพื่อใช้หนี้แต่มาเพื่อรับเคราะห์แทนคนในบ้านเรื่องนี้คนโบราณเขาถือกันนักว่าแมวคือสัตว์ตายแทนเจ้าของมันจะเป็นยังไงล่ะลูกหลานกรรมข้อที่สองร่างทรงแห่งเคราะห์กรรมและเคราะห์กำบังวิญญาณลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าบางช่วงเวลาที่คนในบ้านกำลังดวงตกหรือกำลังจะมีเคราะห์หนักจู่ๆเจ้าแมวที่เคยร่าเริงแข็งแรงกลับล้มป่วยลงซะดื้อๆหมอหาสาเหตุไม่ได้หรือบางตัวก็หายออกจากบ้านไปเฉยๆแล้วไม่กลับมาอีกเลยคนโบราณท่านบอกว่านั่นแหละคือการที่แมวมันรับเคราะห์แทนเรากรรมข้อที่สองที่ซ่อนอยู่ในการมีแมวอยู่ในบ้านก็คือแมวทำหน้าที่เป็นเครื่องดูดซัดพลังงานลบหรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่ามันช่วยขวางกรรมให้กับเจ้าของที่มันรักนั่นเองลูกหลานต้องเข้าใจก่อนนะว่าในทางจิตวิญญาณแมวเป็นสัตว์ที่มีระดับเครื่องความถี่ของจิตที่ละเอียดมาก
มันสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานพิฆาตที่พุ่งตรงมายังบ้านหรือตัวบุคคลได้ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นจริงๆซะอีกเปรียบไปก็เหมือนบ้านเรามีสายล่อฟ้านั่นแหละลูกเมื่อมีกระแสไฟแรงสูงพุ่งลงมาสายล่อฟ้าจะยอมรับแรงกระแทกนั้นไว้เองเพื่อให้ตัวบ้านปลอดภัยแมวก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันมันจะใช้ร่างพันธุ์และพลังชีวิตของมันในการปะทะกับพลังงานที่ไม่ดีเหล่านั้นมีเรื่องเล่าในสมัยรัชกาลที่ 5มีขุนนางท่านหนึ่งเลี้ยงแมวสีสวาทไว้ตัวหนึ่งรักมากเหมือนลูกวันหนึ่งขุนนางท่านนี้มีเกณฑ์จะถูกลอบทำร้ายหรือที่เขาเรียกว่าดวงถึงคาดปรากฏว่าคืนนั้นแมวตัวที่ว่ากลับมาร้องครวญครางและพยายามขวางทางไม่ให้ท่านขุนนางออกจากบ้านพอท่านจะเดินพ้นประตูแมวตัวนั้นก็กระโจนเข้าใส่และข่วนที่น่องจนเป็นแผลลึกทำให้ท่านต้องเสียเวลาทำแผลและไม่ได้ออกไปตามนัดปรากฏว่ากลุ่มคนที่มาดักซุ่มทำร้ายรอเกอร์และในคืนนั้นเองแมวตัวนั้นก็ชักกระตุกและตายลงโดยไม่มีแผลข้างนอกเลยคนสมัยนั้นเขาเชื่อกันว่าแมวตัวนี้ได้รับเอาไอสังหารและวิบากกรรมที่เจ้าของต้องเจอไปไว้ที่ตัวมันเองจนธาตุขันธ์มันรับไม่ไหวทำไมต้องเป็นแมวทำไมไม่เป็นหมาหรือสัตว์อื่นยายจะบอกให้ว่าแมวมีสัญชาตญาณของการเป็นนักล่าวิญญาณลูกหลานลองสังเกตดวงตาของมันสิในความมืดมันเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นมันเห็นกระแสลมพัดผ่านที่เปลี่ยนเป็นสีดำมันเห็นเงาตะคุ่มที่เดินวนเวียนอยู่ที่ศาลพระภูมิบ้านเราเมื่อมันเห็นพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาใกล้มันจะเข้าไปแทรกกลางทันทีในหนึ่งคือมันกตัญญูอีกในหนึ่งคือมันถูกส่งมาด้วยหน้าที่ทางกรรมเพื่อมาดูแลเราในช่วงเวลาที่ดวงชะตาเราอ่อนแอที่สุดกุศโลบายเรื่องนี้สอนอะไรเราลูกหลานมันสอนให้เรารู้จักสังเกตความเปลี่ยนแปลงรอบตัวเมื่อไหร่ที่แมวในบ้านมีอาการแปลกไปอย่ามองเป็นแค่เรื่องของสัตว์ป่วยไข้ให้หันมาสำรวจตัวเองด้วยว่าช่วงนี้เราทำอะไรที่เสี่ยงไหมเราขาดสติหรือเปล่าหรือเรากำลังเอาเรื่องร้อนรุ่มใจเข้าบ้านมากเกินไปจนเจ้าเหมียวมันรับไม่ไหวหรือเปล่าเพราะแมวเปรียบเสมือนกระจกเงาทางจิตวิญญาณของคนในบ้านถ้าแมวร่าเริงแจ่มใสขนเป็นเงางามแปลว่าพลังงานในบ้านร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้าแมวดูเสื่องซึมขนล่วงหรือมีท่าทีหวาดระแวงตลอดเวลานั่นเป็นสัญญาณเตือนแล้วว่าบ้านเรากำลังมีพลังงานลบสะสมอยู่มากเกินไปแล้วการที่แมวมันยอมรับเคราะห์แทนเราได้นั้นมันเกี่ยวพันกับเรื่องของขวัญในร่างกายคนเราด้วยนะลูกหลานคนโบราณเชื่อว่าคนเรามีขวัญอยู่32ขวัญเมื่อไหร่ที่ขวัญบินหรือขวัญเสียเพราะเจอเรื่องร้ายแมวจะช่วยเรียกขวัญกลับมาให้เราด้วยการมาคลอเคลียมาส่งเสียงครางเบาๆในลำคอเสียงครางของแมวเนี่ยนะลูกหลานในทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันช่วยลดความดันโลหิตได้แต่ในทางโบราณเขาว่ามันคือการสวดมนต์บำบัดมันคือคลื่นเสียงที่ช่วยปรับจูนจิตใจที่ว้าวุ่นให้กลับมาสงบพอใจสงบสติก็มาพอสติมาเคราะห์กรรมหนักๆก็กลายเป็นเบาลงได้ด้วยแต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปว่ามีแมวแล้วจะปลอดภัย 100% นะลูกหลานเพราะแมวมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็นเกราะป้องกันอย่างเดียวแต่มันยังทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารหรือทูตทางวิญญาณอีกด้วยซึ่งนี่คือกรรมข้อที่3ที่ลึกซึ้งที่สุดเพราะมันเกี่ยวพันกับการที่แมวสามารถเปิดประตูเชื่อมระหว่างภพภูมิได้ลูกหลานเคยไหมล่ะจู่ๆแมวที่บ้านก็นั่งจ้องกำแพงเปล่าๆหรือมองตามอะไรที่เคลื่อนไหวผ่านไปทั้งที่ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยเรื่องนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังว่าสิ่งที่มันเห็นน่ะคือใครแล้วมันกำลังจะพยายามจะบอกอะไรเรากรรมข้อที่3แมวคือทูตสื่อสารและเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนของกรรมทีนี้มาถึงเรื่องที่ชวนขนหัวลุกแต่แฝงไปด้วยความจริงที่น่าอัศจรรย์กรรมข้อที่3ที่ซ่อนอยู่ในการมีแมวอยู่ในบ้านก็คือการที่แมวทำหน้าที่เป็นทูตสื่อสารระหว่างภพภูมิหรือจะเรียกง่ายๆว่าแมวคือเครื่องตรวจจับวิญญาณและเทวดาประจำบ้านนั่นเองพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านสอนไว้ว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีจิตตานุภาพสูงกว่าสัตว์ชนิดอื่นมันสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของสิ่งที่ไม่มีรูปร่างได้ละเอียดมาก
ลูกหลานเคยสังเกตไหมบางคืนจู่ๆแมวที่นอนหลับปุ๋ยอยู่ข้างๆเราก็ผุดลุกขึ้นมานั่งตัวตรง หูตั้งชันจ้องเขม็งไปที่หัวกระไดบ้านหรือบางทีก็จ้องไปที่มุมมืดของห้องพระทั้งที่ไม่มีหนูไม่มีจิ้งจกสักตัวคนโบราณท่านว่าตอนนั้นแหละที่มันกำลังทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตูวิญญาณถ้ามันแค่มองเฉยๆแล้วหันกลับมานอนต่อแปลว่าสิ่งที่ผ่านไปนั้นเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือบรรพบุรุษที่มารักษาบ้านแต่ถ้ามันพองขนขู่ฟ้อหรือส่งเสียงร้องแปลกๆที่เราไม่เคยได้ยินนั่นแหละคือสัญญาณเตือนว่ามีแขกที่ไม่ได้รับเชิญหรือสัมภเวสีที่มีเจตนาไม่ดีกำลังล่วงล้ำเขตบ้านของเราเข้ามาความเชื่อเรื่องแมวเห็นผีเนี่ยไม่ได้มีแค่ในไทยนะลูกหลานแต่มันมีรากเหง้ามาจากความจริงที่ว่าแมวสามารถรับคลื่นความถี่ที่มนุษย์ทั่วไปเข้าไม่ถึงในทางกรรมนั้นท่านว่าสัตว์ที่มาอยู่กับเราเพื่อเป็นสื่อกลางแบบนี้มักจะมาเพื่อบอกเหตุล่วงหน้าอย่างเช่นถ้ามีคนในบ้านกำลังจะล้มป่วยหนักหรือจะมีเหตุการณ์สูญเสียแมวมักจะมีพฤติกรรมที่ผิดปกติไปอย่างเห็นได้ชัดบางตัวก็จะมาเดินวนเวียนร้องเรียกเจ้าของไม่หยุดเหมือนพยายามจะเตือนอะไรบางอย่างหรือบางตัวก็พยายามจะลากเจ้าของให้เดินไปดูตรงจุดนั้นจุดนี้นี่คือการที่มันพยายามใช้ภาษาแมวสื่อสารเรื่องทางจิตวิญญาณให้คนเป็นอย่างเราได้รับรู้ยายจำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนมีโยมคนหนึ่งที่รู้จักกันแกมีแมวตัวโปรดตัวหนึ่งชื่อเจ้าทองวันหนึ่งเจ้าทองไปนั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าศาลพระภูมิตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมมากินข้าวใครเรียกก็ไม่มาพอเจ้าของเดินไปดูใกล้ๆเจ้าทองก็เอาเท้าตะกรุยพื้นดินตรงหน้าศาลเหมือนจะขุดอะไรบางอย่างเจ้าของเลยลองขุดดูปรากฏว่าไปเจอตุ๊กตาเสียกบาลที่คนทำของใส่แล้วเอามาฝังไว้ใต้ศาลเพื่อทำลายดวงชะตาคนในบ้านพอเอาของอัปมงคลนั้นไปทำลายทิ้งเจ้าทองก็กลับมามีอาการปกติและร่าเริงเหมือนเดิมเห็นไหมลูกหลานแมวมันไม่ได้แค่มาขอข้าวกินแต่มันมาเพื่อปกป้องและชี้แนะทางรอดให้เราในรูปแบบที่มันทำได้อีกแน่หนึ่งในกรรมข้อที่3นี้แมวยังเป็นตัวแทนของการเตือนสติในเรื่องศีลธรรมด้วยนะลูกหลานลองสังเกตดูสิเวลาเราทำเรื่องที่ไม่ดีหรือมีความโกรธแค้นอาฆาตในใจแมวมักจะไม่ค่อยเข้าใกล้เรามันจะถอยห่างและมองเราด้วยสายตาที่เย็นชาหรือหวาดกลัวนั่นเพราะมันสัมผัสได้ถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมาจากตัวเราแต่ถ้าวันไหนเราใจบุญสุนทานนั่งสมาธิแผ่เมตตาแมวจะอยากเข้ามาคลอเคลียอยากมานอนใกล้ๆเพราะมันต้องการได้รับไอแห่งบุญนั้นด้วยการกระทำของแมวจึงเป็นเหมือนเข็มทิศบอกบุญว่าตอนนี้ใจเรามัวหมองหรือผ่องใสกุศโลบายที่คนโบราณท่านให้เลี้ยงแมวเพื่อสังเกตวิญญาณนั้นจริงๆแล้วมันสอนให้เราเป็นคนช่างสังเกตและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตการที่แมวเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นมันสอนให้เรารู้จักถ่อมตัวว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นอีกมากและการมีอยู่ของสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านั้นควรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกถึงความยำเกรงต่อบาปกรรมไม่ใช่แค่เรื่องของความกลัวผีสางนางไม้แต่เป็นการตระหนักว่าทุกการกระทำของเรามีเจ้ากรรมนายเวรมีเทวดาและมีพยาน4 ขาอย่างเจ้าเหมียวนี่แหละที่เฝ้ามองดูอยู่ตลอดเวลาลูกหลานเอ๋ยเรื่องของแมวกับโลกวิญญาณมันยังมีรายละเอียดลึกซึ้งไปถึงเรื่องของสีขนและลายลักษณ์บนตัวมันด้วยนะตำราโบราณเขาแยกแยะไว้เลยว่าแมวตัวไหนเป็นแมวเรียกทรัพย์ตัวไหนเป็นแมวขจัดภัยหรือตัวไหนเป็นแมวเปิดกรรมที่จะนำพาเราไปสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตชนิดที่คาดไม่ถึงลูกหลานอยากรู้ไหมว่าถ้าแมวที่เดินเข้าบ้านเรามีสีสันหรือท่าทางเฉพาะตัวแบบไหนมันกำลังจะพาเราไปเจอกับอะไรในอนาคตอันใกล้นี้บ้างเดี๋ยวตอนหน้ายายจะเริ่มเจาะลึกเรื่องตำราแมวไทยที่ซ่อนรหัสลับแห่งโชคลาภให้ฟังกันแบบเนื้อเลยทีเดียวเตรียมเปิดหูเปิดตาฟังกันให้ดีล่ะลูกหลานเอ๋ยมาขยับเข้ามาใกล้ยายอีกนิดวันนี้ลมพัดเย็นสบายเหมาะกับการนั่งฟังเรื่องราวที่บันทึกอยู่ในสมุดข่อยโบราณที่บรรพบุรุษของเราท่านให้ความสำคัญนักหนา
เมื่อกี้ยายเล่าถึงเรื่องที่แมวเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็นไปแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่อว่าแล้วเจ้าพวกแมวที่มีลักษณะพิเศษตามตำราล่ะมันมีลับอะไรซ่อนอยู่หลังสีขนและลายลักษณ์เหล่านั้นบ้างรูปลักษณ์ของแมวที่นำพาโชคลาภและวิบากกรรมลูกหลานรู้ไหมว่าในสมัยโบราณคนไทยเราไม่ได้เลี้ยงแมวแค่เอาไว้จับหนูนะแต่เรามีตำราแมวที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยเชียวล่ะในตำรานั้นท่านคัดแยกแมวออกเป็น2 กลุ่มใหญ่ๆคือแมวมงคล17 ชนิดและแมวให้โทษอีก6 ชนิดการที่จู่ๆมีแมวที่มีลักษณะตรงตามตำราเดินเข้าไปในบ้านใครมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญลูกหลานแต่มันคือการบ่งบอกถึงระดับบุญบารมีของเจ้าของบ้านในขณะนั้นด้วยลองดูอย่างแมววิเชียรมาศสิลูกแมวตัวสีนวลแต่มีแต้มสีดำหรือน้ำตาลเข้ม9 แห่งที่ปลายเท้าทั้ง4หู2 ข้างหาง1จมูก1และที่อวัยวะสำคัญอีก1ในตำราท่านว่าใครเลี้ยงไว้จะได้เป็นเศรษฐีมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายแต่ลูกหลานเคยคิดไหมว่าทำไรต้อง9 แต้มเลข9ในทางไทยเราคือความก้าวหน้าแต่ในทางธรรมมันคือการที่คนในบ้านนั้นมีศีลที่มั่นคงพอที่จะรักษาทรัพย์ที่ได้มาอย่างมหาศาลนั้นไว้ได้การที่แมววิเชียรมาศเลือกเดินเข้าบ้านใครมันเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่เจ้าจะลืมตาอ้าปากได้แล้วนะเพราะบุญเก่าที่เคยทำมาเริ่มส่งผลแต่มันก็มาพร้อมกับบททดสอบว่าเมื่อรวยแล้วเจ้าจะยังคงความเมตตาเหมือนตอนที่ยังไม่มีหรือไม่หรือถ้าเป็นแมวโกนจาที่ดำสนิททั้งตัวดวงตาสีเหลืองดอกสโหนเดินหน่วยนาฏสง่างามเหมือนสิงห์ในตำราท่านว่าแมวชนิดนี้ให้คุณด้านอำนาจวาสนาใครที่ทำงานรับราชการหรือเป็นหัวหน้าคนแล้วมีแมวแบบนี้เดินเข้าบ้านท่านว่ากำลังจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่ลูกหลานเอ๋ยความดำของมันไม่ได้หมายถึงความมืดดำของใจนะแต่มันคือความหนักแน่นการที่แมวสีดำสนิทเข้าบ้านมันมาเพื่อเตือนให้เราครองสติให้มั่นในอำนาจที่กำลังจะได้รับอย่าได้หลงระเริงไปกับลาภยศสรรเสริญจนลืมรากเหง้าของตัวเองแล้วถ้าเป็นแมวที่ตำราว่าให้โทษล่ะลูกเช่นแมวที่มีหางขอดหางงอหรือแมวที่ชอบร้องตอนกลางคืนด้วยเสียงโหยหวนคนโบราณท่านไม่ได้บอกให้เกลียดหรือให้ทำร้ายมันนะแต่ท่านให้สังเกตว่านั่นคือสัญญาณของวิบากกรรมที่กำลังจะตามมาถึงแมวหางขอดหรือแมวพิการที่หลงเข้ามามักจะมาในช่วงที่คนในบ้านกำลังจะมีเรื่องขัดแย้งหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพท่านให้ถือว่าการที่เราเมตตาเลี้ยงดูแมวที่ดูไม่เป็นมงคลเหล่านี้คือการทำทานตัดกรรมอย่างหนึ่งนะลูกคือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตและใช้ความเมตตาเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีอย่าอยากให้ลูกหลานมองให้ลึกไปกว่าความสวยงามกุศโลบายของตำราแมวไทยคือการสอนให้คนเรารู้จักสังเกตสิ่งแวดล้อมการที่แมวเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการที่มีสัตว์แปลกหน้าเข้ามามันคือการสะท้อนถึงความเปลี่ยนไปของกระแสพลังงานในบ้านถ้าเรามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจนลืมสังเกตสิ่งเหล่านี้เราก็อาจจะพลาดสัญญาณเตือนสำคัญของชีวิตไปได้แมวแต่ละตัวที่ก้าวเข้ามาจึงเปรียบเสมือนจดหมายจากสวรรค์หรือบางทีก็เป็นใบแจ้งหนี้จากนรกที่ส่งมาบอกเราว่าตอนนี้ชีวิตเรากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือขาลงแต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่ารูปลักษณ์ภายนอกคือเรื่องของช่วงเวลาลูกหลานเคยเห็นไหมว่าบางคนกำลังจะเจ๊งอยู่รำไรจู่ๆมีแมวผอมโซเดินเข้ามาหาพอรับมาเลี้ยงปุ๊บกิจการกลับฟื้นตัวอย่างน่าประหลาดใจเรื่องนี้มันมีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่าเรื่องโชคลาภแต่มันคือเรื่องของการเปิดประตูแห่งกรรมซึ่งแมวกลุ่มนี้เราเรียกว่าแมวทางแยกหรือแมวที่มาปรากฏตัวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตซึ่งมันจะนำพาเราไปสู่จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ชนิดที่ลูกหลานคาดไม่ถึงเลยล่ะ
แมวทางแยกกับจุดเปลี่ยนมหาศาลของชีวิตแมวทางแยกนี่สำคัญนักยายเคยเห็นมากับตาหลายครั้งแล้วในช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะมีช่วงที่เรียกว่าทางแพร่งคือช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆหรือช่วงที่ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือตอนนั้นแหละที่แมวมักจะปรากฏตัวขึ้นมาในชีวิตเราแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยการที่แมวเข้ามาในช่วงนี้ไม่ใช่แค่สัญญาณบอกเหตุแต่มันมาเพื่อเป็นเข็มทิศให้เราเดินไปในทางที่ถูกที่ควรลูกหลานลองนึกถึงเรื่องของลุงสมชายเพื่อนบ้านสมัยยายยังสาวดูนะลุงสมชายก็เป็นคนขยันแต่ทำอะไรก็ไม่ขึ้นลงทุนทำสวนก็เจอน้ำท่วมพอมาค้าขายก็โดนโกงจนแกท้อแท้ถึงขั้นจะเลิกทุกอย่างแล้วกลับไปอยู่ต่างจังหวัดคืนที่แกกำลังนั่งกุมขมับอยู่ใต้ถุนบ้านจู่ๆมีแมวสีส้มลายเสือตัวหนึ่งคาบลูกที่เพิ่งคลอดมาวางไว้บนตักแกลุงสมชายแกก็งงสิลูกใจหนึ่งก็รำคาญเพราะตัวเองยังจะเอาตัวไม่รอดแต่อีกใจก็สงสารเห็นลูกแมวตัวแดงๆเลยไปหานมหาปลามาให้แม่แมวมันกินนับจากวันนั้นลุงสมชายแกก็เปลี่ยนไปแกเริ่มมีใจที่อ่อนโยนขึ้นมีสมาธิมากขึ้นเพราะต้องคอยดูแลเจ้าเหมียวแม่ลูกอ่อนความมหัศจรรย์มันเริ่มตรงนี้ลูกหลานพอแกเริ่มมีเมตตาแกก็เริ่มมีมิตรสหายที่ดีเข้ามาหาคนที่เคยโกงแกก็กลับมาเอาเงินมาคืนเพราะสำนึกผิดลูกค้าที่เคยหายก็กลับมาอุดหนุนแกบอกยายว่าแม่มะลิเอ๋ยตั้งแต่เจ้าส้มมันมาอยู่ด้วยใจผมมันร่มเย็นขึ้นเยอะเลยนี่แหละคือสิ่งที่ยายบอกว่าแมวมาเพื่อปรับกระแสจิตของเราเมื่อใจเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็เปลี่ยนตามนี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดที่คนโบราณท่านรู้มานานแล้วในทางความเชื่อไทยแมวทางแยกแบบนี้มักจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่อโหสิกรรมให้เราแล้วและเขาเลือกที่จะกลับมาช่วยเราในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงเพื่อให้เราได้สร้างบุญต่อยอดการที่เราดูแลเขามันคือการฝึกการเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลซึ่งเป็นบุญที่มีอานิสงส์สูงมากเพราะเราให้แก่สิ่งมีชีวิตที่พูดไม่ได้ขอบคุณเราเป็นภาษาคนไม่ได้แต่มันตอบแทนเราด้วยกระแสแห่งความรักที่บริสุทธิ์กระแสนี้แหละลูกหลานที่จะไปชะล้างความอัปมงคลและสิ่งอุดตันในดวงชะตาของเราให้หลุดออกไปแต่ถ้ามองในมุมกลับกันหากมีแมวเข้ามาในช่วงที่เรากำลังรุ่งเรืองสุดๆแล้วเราดันไปทำร้ายเขาหรือขับไล่ไส้ส่งเขาด้วยความรำคาญใจนั่นก็คือสัญญาณเตือนว่าความประมาทกำลังจะนำพาความพินาศมาสู่เราการที่เราใจดำกับสัตว์ที่มาพึ่งพิงในช่วงที่เรามีกำลังเหลือล้นมันเป็นการสร้างกรรมใหม่ที่รุนแรงมากเพราะมันแสดงถึงความหลงตัวลืมตนซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความเสื่อมทั้งปวงดังนั้นลูกหลานเอ๋ยถ้าวันหนึ่งมีแมวเดินเข้ามาในบ้านในช่วงที่เจ้ากำลังลำบากหรือช่วงที่กำลังต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญให้รับรู้ไว้เถิดว่านั่นคือการเปิดกรรมข้อที่หนึ่งที่ยายเล่าไปแล้วแต่มันเป็นการเปิดในเชิงรุกคือการมาเพื่อแก้ปมในอดีตให้เจ้าได้มีโอกาสทำทานรักษาศีลเมตตาในบ้านของตัวเองแมวตัวนั้นอาจจะเป็นพยานปากเอกที่จะไปบอกกับเทวดาฟ้าดินว่าคนบ้านนี้มีเมตตาพอที่จะได้รับพรข้อต่อไปแล้วลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากเรื่องโชคลาภและการตัดสินใจแล้วแมวยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเราด้วยนะบางทีมันไม่ได้เดินเข้ามาเองตามลำพังแต่มันถูกส่งมาโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาบ้านเราเพื่อให้มันมาทำหน้าที่บางอย่างที่ตาคนมองไม่เห็นเช่นการเฝ้าทรัพย์หรือการกันวิญญาณเร่ร่อนที่จะมาเบียดเบียนคนในบ้านเรื่องนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมแมวถึงชอบไปนั่งที่ศาลพระภูมิและพฤติกรรมแปลกๆของมันนั้นแท้จริงแล้วมันกำลังต่อรองอะไรกับสิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อเราอยู่หรือเปล่าขยับกายเข้ามาใกล้ยายอีกนิดนะลูกหลานเรื่องที่ยายทิ้งท้ายไว้เมื่อตอนที่แล้วว่าเจ้าเหมียวมันไปนั่งต่อรองอะไรกับเจ้าที่เจ้าทางที่ศาลพระภูมิเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะลูก
คนโบราณท่านสังเกตเห็นความสัมพันธ์นี้มานานจนเป็นตำรับตำราที่ต้องบอกต่อกันมารุ่นสู่รุ่นกรรมข้อที่หนึ่งหนี้ชีวิตที่ติดค้างมาจากปางก่อนมาต่อกันเลยลูกหลานเอ้ยเมื่อตะกี้ยายทิ้งท้ายไว้เรื่องหนี้ชีวิตใช่ไหมล่ะกรรมข้อแรกที่ซ่อนอยู่ในการที่แมวเข้ามาอยู่ในบ้านเราก็คือหนี้กรรมจากการเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติฟังแล้วอย่าผึ่งตกใจไปนะลูกไม่ใช่ว่ามันจะมาเอาชีวิตเราแต่มันมาในรูปแบบของการให้เราชดใช้ด้วยการดูแลบางคนเนี่ยนะทั้งชีวิตไม่เคยคิดจะเลี้ยงสัตว์เลยเห็นแมวที่ไหนก็เดินหนีแต่วันดีคืนดีมีแมวส้มตัวหนึ่งเดินเข้ามานั่งแหมะหน้าประตูส่งสายตาอ้อนวอนครั้งเดียวใจที่เคยแข็งเหมือนหินก็ละลายกลายเป็นน้ำยอมควักเงินในกระเป๋าไปซื้อปลาทูซื้ออาหารเกรดดีๆมาประเคนให้ทั้งที่ตัวเองยังกินมาม่าอยู่เลยนี่แหละที่เขาเรียกว่าการใช้หนี้ด้วยความสิเนหาในทางธรรมท่านว่าไว้ว่าสัตว์ที่มาพึ่งพิงเรามักจะเป็นผู้ที่มีบุญคุณหรือมีเวรกรรมต่อกันมาอย่างแมวบางตัวเนี่ยในชาติก่อนเขาอาจจะเคยเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราที่เสียชีวิตไปโดยที่ยังมีห่วงหรืออาจจะเป็นสัตว์ที่เราเคยพลั้งมือทำร้ายเขาไว้ในอดีตพอเกิดมาชาตินี้วงจรแห่งกรรมก็หมุนวนให้เขากลับมาหาเราเพื่อให้เราได้แก้ตัวได้แสดงความเมตตาเพื่อลดทอนวิบากกรรมเหล่านั้นลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าแมวบางตัวมันมีพฤติกรรมแปลกๆเช่นชอบนอนทับอกเราเวลาเรานอนหรือชอบมานั่งเฝ้าหน้าห้องพระเวลาเราสวดมนต์พฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณสัตว์หรอกนะแต่มันคือการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณยายมีเรื่องเล่าจากสมัยยายยังสาวมีบ้านเศรษฐีแถวริมน้ำนครชัยศรีนี่แหละเจ้าของบ้านเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวมากไม่เคยทำบุญให้ทานใครเลยแต่วันหนึ่งมีแมววิเชียรมาศตัวผอมโกรกเดินหลงเข้าไปในบ้านท่านเศรษฐีแปลกมากที่ท่านเศรษฐีกลับเอ็นดูแมวตัวนี้เป็นพิเศษเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเหมือนลูกในไส้ปรากฏว่าหลังจากแมวตัวนี้เข้ามากิจการค้าข้าวของท่านเศรษฐีที่เคยติดขัดกลับลื่นไหลเหมือนเทน้ำเทท่าแต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือทุกครั้งที่ท่านเศรษฐีจะทำเรื่องผิดศีลธรรมหรือเอาเปรียบคนอื่นแมวตัวนี้จะร้องท้วงหรือข่วนเตือนสติเสมอจนวันหนึ่งแมวตัวนี้เสียชีวิตไปท่านเศรษฐีถึงกับร้องไห้ปานจะขาดใจแล้วคืนนั้นท่านก็ฝันเห็นชายแก่คนหนึ่งมาบอกว่าข้าใช้หนี้คืนให้เจ้าครบแล้วนะและขอบใจที่เจ้าดูแลข้าอย่างดีในยามที่ข้าลำบากที่สุดนี่แหละลูกหลานเอ๋ยคือสัญญาณของกรรมข้อแรกมันคือการมาเพื่อปรับสมดุลพลังงานถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยความรักนั้นจะกลายเป็นบุญกุศลที่ย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบของโชคลาภและความร่มเย็นในใจแต่ถ้าเราเลี้ยงเขาแบบทิ้งขว้างหรือเลี้ยงเพราะหวังแค่ให้เขาไปจับหนูโดยไม่มีความเมตตาให้นั่นเท่ากับว่าเรากำลังเพิ่มพูนหนี้กรรมให้หนักหนาขึ้นไปอีกการที่แมวเข้ามาในบ้านจึงเป็นบททดสอบจิตใจเบื้องต้นว่าเรามีความพร้อมที่จะเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหนนอกจากเรื่องหนี้กรรมแล้วลูกหลานรู้ไหมว่าสีของแมวที่ก้าวเข้ามามันมีรหัสลับที่บอกถึงสิ่งที่บ้านเราขาดหายไปด้วยนะเช่นถ้าบ้านไหนขาดความกระตือรือร้นเงียบเหงาจนเกินไปแมวลายสลิดมักจะเดินเข้าไปเพื่อเติมพลังงานแห่งความเคลื่อนไหวหรือบ้านไหนที่มีความขัดแย้งบ่อยแมวสีขาวมักจะปรากฏตัวเพื่อเตือนให้คนในบ้านหันมาทำจิตใจให้บริสุทธิ์และสงบสุขลงบ้างแต่สิ่งที่น่ากลัวและน่าสนใจกว่านั้นคือกรรมข้อที่สองที่ไม่ได้มาเพื่อใช้หนี้แต่มาเพื่อรับเคราะห์แทนคนในบ้านเรื่องนี้คนโบราณเขาถือกันนักว่าแมวคือสัตว์ตายแทนเจ้าของมันจะเป็นยังไงล่ะลูกหลานมนต์บำบัดจากเสียงคราง
และการชำระล้างพลังงานลบมาฟังกันต่อเลยลูกหลานเอ๋ยเมื่อกี้ยายค้างเรื่องเสียงของเจ้าเหมียวไว้ใช่ไหมล่ะลูกหลานเคยไหมเวลาที่เราเครียดกลับมาบ้านล้มตัวลงนอนแล้วมีเจ้าเหมียวเดินขึ้นมาเหยียบบนตัวเราแล้วมันก็ส่งเสียงครางเบาๆในลำคอที่ฟังดูคล้ายเสียงสวดมนต์ต่ำๆครืดครืดนั่นแหละลูกหลานเอ๋ยคือสิ่งที่คนโบราณท่านเรียกว่ามนต์ธรรมชาติหรือเสียงสมาธิบำบัดชั้นยอดที่สวรรค์ส่งมาให้เราถึงในบ้านในทางความเชื่อโบราณเสียงครางของแมวคือการเปล่งพลังอำนาจแห่งความเมตตาออกมาเป็นรูปของคลื่นเสียงมันช่วยลดทอนความเร่าร้อนในใจของคนได้บ้านไหนที่มีเสียงแมวครางอยู่บ่อยๆบ้านนั้นมักจะไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงเพราะคลื่นเสียงนี้มันไปช่วยปรับจูนอารมณ์ของคนในบ้านให้เข้าสู่สภาวะสงบโดยไม่รู้ตัวลูกหลานลองนึกดูสิเวลาที่เรากำลังโกรธจัดๆแล้วเห็นแมวมานอนหงายท้องส่งเสียงครางใส่ใจเราที่ร้อนเป็นไฟมันจะวูบลงทันทีนั่นแหละคือการทำงานของพลังงานที่ซ่อนอยู่แต่ที่ลึกไปกว่านั้นเสียงของแมวยังมีหน้าที่ในการชำระล้างพลังงานลบที่ตกค้างในอากาศและในตัวคนด้วยนะลูกหลานยายเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเจ็บป่วยหรือไม่สบายกายไม่สบายใจแมวมักจะมานอนทับในจุดที่เราปวดหรือมานอนแนบชิดกับตัวเราแล้วส่งเสียงครางใส่จุดนั้นนั่นคือมันกำลังใช้แรงสั่นสะเทือนของร่างกายมันช่วยสลายก้อนพลังงานที่อุดตันในตัวเรานี่คือความมหัศจรรย์ของกรรมข้อที่2ที่ยายเคยบอกว่ามันมารับเคราะห์แทนเราบางครั้งมันไม่ได้เอาชีวิตเข้าแลกแต่มันใช้พลังชีวิตของมันช่วยบำบัดรักษาเราทีละเล็กทีละน้อยคนโบราณท่านจึงสอนว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่าบ้านมันหนักอึดอัดเหมือนมีอะไรมาทับอกหรือทำอะไรก็ติดขัดไปหมดให้ลองอุ้มแมวขึ้นมาแล้วพูดคุยกับมันดีๆให้มันส่งเสียงครางออกมาการทำแบบนี้คือการกระตุ้นพลังชีวิตในบ้านให้ฟื้นคืนกลับมาใหม่สังเกตไหมลูกหลานบ้านไหนที่มีแมวเยอะๆแต่ต้องดูแลให้สะอาดนะบ้านนั้นจะมีความเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาความเงียบเหงาอับเฉาซึ่งเป็นบ่อกเกิดของวิญญาณร้ายหรือสิ่งอัปมงคลจะเข้ามาแทรกแซงได้ยากเพราะแมวคือสัตว์ที่ไม่ยอมให้ความเงียบที่ตายซากครอบคลุมพื้นที่นอกจากนี้การที่แมวชอบข่วนกำแพงข่วนเฟอร์นิเจอร์หรือตะกุยสิ่งของต่างๆในมุมมองของคนทั่วไปอาจจะมองว่ามันซนและทำลายข้าวของแต่ในทางกุศโลบายโบราณท่านว่ามันคือการกวาดล้างสิ่งตกค้างในมุมอับของบ้านแมวมันจะไปในที่ที่คนไม่ไปมันจะไปทำลายใยแมงมุมไปไล่แมลงหรือไปทำให้ฝุ่นที่มันเกาะตัวกันจนเป็นพลังงานนิ่งเกิดการเคลื่อนไหวการกระทำของมันจึงเป็นการช่วยทำความสะอาดในระดับพลังงานให้กับบ้านเราอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องจ้างสินแสมาดูด้วยซ้ำแต่ลูกเอ๋ยพลังบำบัดเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใจของคนในบ้านเปิดรับด้วยถ้าเราเลี้ยงแมวแบบกักขังเลี้ยงแบบทารุณหรือเลี้ยงด้วยความรำคาญพลังเหล่านี้จะเปลี่ยนจากบวกเป็นลบทันทีแมวที่เครียดจะส่งผลให้พลังงานในบ้านปั่นป่วนและอาจจะนำพาโชคร้ายมาแทนดังนั้นการเลี้ยงแมวจึงเป็นบททดสอบเบื้องต้นของการเป็นผู้สร้างสันติสุขในบ้านของตัวเองถ้าเจ้าคุมใจตัวเองให้เมตตาต่อสัตว์ได้เจ้าก็คุมใจตัวเองให้เมตตาต่อคนรอบข้างได้ทว่าความลึกลับของแมวยังไม่จบเพียงเท่านี้ลูกหลานเอ๋ยมีเรื่องหนึ่งที่คนโบราณเคร่งครัดกันมากคือเรื่องของแมวกับความฝันลูกหลานเคยฝันเห็นแมวไหมหรือฝันว่าแมวมาบอกอะไรบางอย่างในตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องนี้ให้ฟังว่าการสื่อสารผ่านความฝันของแมวนั้นมันเกี่ยวข้องกับการเปิดทางรวยหรือการเตือนภัยล่วงหน้าอย่างไรแล้วทำไมคนโบราณถึงบอกว่าถ้าฝันเห็นแมวสีขาวมาหาให้เตรียมตัวรับโชคใหญ่จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยคอยฟังกันให้ดีล่ะเรื่องนี้สำคัญต่อปากท้องลูกหลานเชียวล่ะขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดลูกหลานเอ้ยล้อมวงกันเข้ามาวันนี้อากาศเริ่มโผล่เพล
บรรยากาศช่างเป็นใจเหลือเกินที่จะคุยเรื่องเร้นลับที่ซ่อนอยู่ในความหลับไหลเมื่อตอนที่แล้วยายทิ้งท้ายเรื่องความฝันไว้ใช่ไหมล่ะลูกหลานรู้ไหมว่าแมวที่นอนขดอยู่ข้างตัวเราตอนกลางคืนนั่นแหละคือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูไปสู่โลกแห่งนิมิตที่แม่นยำที่สุดนิมิตแมวเหมียวกับการสื่อสารผ่านโลกแห่งความฝันลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าบางวันที่เรานอนหลับไปพร้อมกับเจ้าเหมียวที่มานอนเบียดกายเราอยู่จู่ๆเราก็ฝันเห็นเรื่องราวแปลกๆหรือเห็นแมวตัวเดิมนั่นแหละมาเดินนำทางเราไปในที่ที่ไม่รู้จักคนโบราณท่านเชื่อนักหนาว่าแมวเป็นสัตว์ข้ามภพในยามที่เราหลับจิตของเราจะอ่อนกำลังลงแล้วเข้าสู่สภาวะกึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณตอนนั้นแหละที่แมวจะทำหน้าที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเราหากวันใดลูกหลานฝันเห็นแมวสีขาวนวลสะอาดตาเดินเข้ามาหาแล้วเอาหน้ามาคลอเคลียในความฝันยายบอกเลยว่านั่นคือลางดีที่สุดอย่างหนึ่งท่านว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีบุญบารมีหรือเทวดาประจำตัวกำลังจะนำโชคลาภมาให้หรือหากใครที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วฝันเห็นแมวขาวมานอนทับจุดที่เจ็บในทางโบราณเขาถือว่าโรคภัยกำลังจะทุเลาลงเพราะแมวขาวคือสัญลักษณ์ของธาตุบริสุทธิ์ที่เข้ามาปรับสมดุลธาตุในร่างเราผ่านทางนิมิตแต่ถ้าฝันเห็นแมวสีดำสนิทล่ะอย่าเพิ่งตกใจกลัวจนตื่นนะลูกแมวดำในฝันไม่ได้หมายถึงผีสางเทวดาที่ร้ายกาจเสมอไปในตำราทำนายฝันโบราณกล่าวไว้ว่าหากฝันเห็นแมวดำตัวใหญ่จ้องมองเราจากที่สูงนั่นคือสัญญาณเตือนว่าความลับที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยหรือมีเรื่องบางอย่างที่เรามองข้ามไปในชีวิตจริงที่ต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วนแมวดำมาเพื่อเตือนให้เรามีสติและความรอบคอบมากขึ้นในช่วงนั้นเหมือนกับตาของมันที่มองเห็นในความมืดที่มนุษย์มองไม่เห็นนั่นแหละมีเรื่องแปลกที่ยายเคยเจอมากับตัวมีโยมแถวบ้านแกฝันว่าแมวที่แกเลี้ยงไว้ซึ่งตายไปนานหลายปีแล้วเดินกลับมาที่บ้านแล้วมาร้องเรียกแกที่หน้าบันไดในฝันแมวตัวนั้นดูผอมโซเหมือนไม่ได้กินอะไรมานานพอแกตื่นมาแกก็เอะใจเลยไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แมวตัวนั้นและเจ้ากรรมนายเวรปรากฏว่าในวันเดียวกันนั้นเองแกก็ได้รับข่าวดีเรื่องมรดกที่ค้างคามานานปีนี่แสดงให้เห็นว่าแมวที่ผูกพันกับเราแม้จะจากโลกนี้ไปแล้วจิตของเขาก็ยังวนเวียนเพื่อมาสื่อสารบอกเหตุหรือมาขอความช่วยเหลือเพื่อให้เราได้สร้างบุญต่อยอดให้เขากุศโลบายเรื่องฝันเห็นแมวนี้สอนให้คนเราไม่ละเลยต่อสัญญาณเตือนจากภายในลูกหลานเอ๋ยบางครั้งชีวิตคนเรามันวุ่นวายจนเราไม่ได้ยินเสียงเตือนจากสัญชาตญาณตัวเองเทวดาท่านจึงต้องอาศัยร่างของสัตว์ที่เราเมตตาอย่างแมวเนี่ยแหละมาปรากฏในฝันเพื่อให้เราหยุดคิดและสังเกตชีวิตตัวเองการที่แมวเข้ามาอยู่ในบ้านเราในโลกความจริงจึงเป็นการสร้างช่องทางสื่อสารที่ถาวรระหว่างเรากับโลกฝ่ายวิญญาณแต่อย่าลืมนะลูกหลานการสื่อสารในฝันจะชัดเจนได้ใจคนฝันต้องสงบด้วยหากเราเลี้ยงแมวแบบทิ้งๆคว้างๆหรือใจยักษ์ใจมารกับมันความฝันที่เกี่ยวกับแมวก็อาจจะกลายเป็นฝันร้ายที่คอยหลอกหลอนให้เราขวัญกระเจิงได้เหมือนกันเพราะแมวมันเก็บเอาอารมณ์ความรู้สึกของเราไปสะท้อนออกมาในโลกของจิตใต้สำนึกดังนั้นก่อนจะนอนคืนนี้ลองลูบหัวเจ้าเหมียวสักนิดแล้วตั้งจิตให้สงบบางทีคืนนี้ลูกหลานอาจจะได้เห็นแผนที่ขุมทรัพย์หรือทางเลี่ยงเคราะห์ผ่านทางฝันที่มีเจ้าเหมียวเป็นคนชี้ทางก็ได้นะแต่ลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากเรื่องฝันแล้วตำแหน่งที่แมวชอบไปนอนในบ้านตอนกลางวันนั้นมันบอกถึงจุดโหว่ของบ้านได้ด้วยนะตรงไหนที่เป็นจุดอับพลังงานไม่เดินหรือตรงไหนที่มีกระแสแห่งโชคลาภพุ่งผ่านแมวมันจะไปสร้างจองที่ตรงนั้นไว้ก่อนใครเพื่อน
เรื่องตำแหน่งที่ตั้งของแมวในบ้านนี่แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่ามันคือการวางฮวงจุ้ยแบบมีชีวิตที่คนโบราณเขาแอบสังเกตกันมานับร้อยปีแล้วห่วงจุ้ยมีชีวิตกับตำแหน่งมงคลที่เจ้าเหมียวเลือกเฟ้นเรื่องตำแหน่งแห่งที่ของเจ้าเหมียวในบ้านนี่มันน่าอัศจรรย์นักคนโบราณท่านไม่ได้มองว่าแมวมันแค่นอนตรงไหนก็ได้ตามใจชอบนะแต่ท่านสังเกตว่าแมวเลือกที่นอนตามกระแสธาตุบ้านไทยสมัยก่อนมีใต้ถุนมีระเบียงมีห้องหับที่โปร่งโล่งแต่แมวมักจะไปเลือกมุมเล็กๆมุมหนึ่งนั่งนิ่งอยู่นานๆลูกหลานรู้ไหมว่านั่นแหละคือการที่มันกำลังช่วยปรับธาตุให้กับบ้านเราหากเจ้าเหมียวชอบไปนอนขดตัวอยู่ที่ธรณีประตูหรือใกล้ๆทางเข้าบ้านเป็นประจำยายจะบอกให้ว่านั่นมันกำลังทำหน้าที่เป็นยันกันภัยลูกหลานเอ๋ยทางเข้าบ้านคือจุดที่พลังงานจากภายนอกไหลเข้ามาทั้งพลังงานดีและพลังงานเสียการที่แมวไปนอนดักตรงนั้นมันกำลังใช้ตัวมันเองเป็นเครื่องกรองพลังงานสิ่งที่ไม่ดีที่แฝงมากับลมหรือติดส้นเท้าคนเข้าบ้านจะถูกกระแสพลังงานจากตัวแมวขจัดออกไปก่อนที่จะล่วงล้ำเข้าสู่ตัวบ้านชั้นในนี่คือเหตุผลที่คนโบราณท่านไม่ค่อยข้ามแมวที่นอนขวางทางแต่จะใช้วิธีบอกกล่าวเบาๆให้มันขยับเพราะท่านให้เกียรติทวารบาลสี่ขาตัวนี้แล้วถ้าแมวชอบไปนอนในห้องครัวล่ะตำราเขาว่าห้องครัวคือหัวใจของบ้านคือบ่อเกิดของความอิ่มหนำสำราญและทรัพย์สินถ้าแมวชอบไปนอนใกล้ๆเตาไฟแต่ต้องปลอดภัยนะลูกหรือที่เก็บเสบียงอาหารนั่นเป็นสัญญาณบอกว่าบ้านนี้จะไม่มีวันอดอยากพลังงานของแมวจะช่วยเสริมธาตุไฟและธาตุดินให้มีความสมดุลทำให้คนในบ้านขยันขันแข็งในการทำมาหากินและมีเงินทองรั่วไหลน้อยลงแต่ต้องระวังนะถ้าแมวไปนอนในครัวและมีท่าทีเสื่องซึมหรือทำเข้าของแตกหักบ่อยๆนั่นคือสัญญาณเตือนว่าทรัพย์กำลังจะจางให้รีบทำบุญล้างซวยเป็นการใหญ่ตำแหน่งที่น่าสนใจที่สุดคือห้องนอนโดยเฉพาะบนหัวเตียงหรือปลายเตียงของเจ้าของบ้านลูกหลานเอ๋ยใครที่มีแมวมานอนด้วยที่ปลายเตียงถือว่าโชคดีนักเพราะปลายเตียงคือจุดที่พลังงานจากเท้าของเราแผ่ออกมาในยามหลับซึ่งมักจะเป็นพลังงานที่เหนื่อยล้ามาจากการงานมาทั้งวันแมวจะช่วยดูดซับความเครียดและความหม่นหมองเหล่านั้นออกไปทำให้เราตื่นมาด้วยความสดชื่นเหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่ใหม่แต่ถ้ามันไปนอนบนหัวเตียงหรือใกล้ๆศีรษะนั่นคือมันกำลังช่วยจัดระเบียบความคิดและคุ้มครองดวงจิตของเราไม่ให้กระเจิดกระเจิงในยามฝันยายเคยเห็นบ้านเศรษฐีเก่าแถวเมืองนนท์เขาจะสังเกตเลยว่าถ้าแมวที่เลี้ยงไว้จู่ๆย้ายที่นอนจากที่เดิมที่เคยนอนประจำไปสู่อีกมุมหนึ่งของบ้านอย่างกระทันหันเขาจะรีบสำรวจบ้านทันทีเพราะนั่นหมายถึงกระแสพลังงานในบ้านมีการเปลี่ยนแปลงเช่นอาจจะมีปลวกขึ้นเสาบ้านมีน้ำรั่วซึมใต้ดินหรือแม้แต่กระทั่งมีสิ่งลี้ลับมาพำนักอยู่ในมุมนั้นๆแมวจึงเปรียบเสมือนเซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติของบ้านที่แม่นยำกว่าเครื่องมือสมัยใหม่เสียอีกการที่เราปล่อยให้แมวมีอิสระในการเดินเหินและเลือกที่นอนในบ้านจึงเป็นการปล่อยให้ธรรมชาติจัดการตัวเองลูกหลานไม่ต้องไปบังคับให้มันนอนตรงนั้นตรงนี้หรอกลูกปล่อยให้มันทำหน้าที่สินแสสี่ขาของมันไปสิ่งที่เราต้องทำคือรักษาความสะอาดในจุดที่มันเลือกเพราะจุดนั้นแหละคือจุดที่พลังงานต้องการการถ่ายเทมากที่สุดการเลี้ยงแมวจึงเป็นการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติและพลังงานที่มองไม่เห็นอย่างกลมกลืนที่สุด
แต่ลูกหลานเอ๋ยความลึกลับของแมวยังลึกไปถึงเรื่องสีของดวงตาและลักษณะหางที่สามารถทำนายอนาคตของคนในบ้านได้ด้วยนะโดยเฉพาะแมวที่มีดวงตาสองสีหรือแมวหางขอดเป็นวงกลมเหมือนก้นหอยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความแปลกทางร่างกายแต่มันคือตราประทับที่สวรรค์หรือกรรมจัดสรรมาให้ผ่านอวัยวะต่างๆของมันโดยเฉพาะดวงตาและหางที่ชี้เป็นชี้ตายดวงชะตาคนในบ้านได้เลยเทียวขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนะลูกหลานเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันเริ่มเข้มข้นขึ้นทุกทีเมื่อกี้ยายค้างไว้เรื่องกายวิภาคของโชคลาภใช่ไหมล่ะรู้ไหมว่าคนโบราณท่านไม่ได้มองแค่ว่าแมวสวยหรือไม่สวยแต่ท่านมองเห็นตราประทับที่สวรรค์หรือกรรมจัดสรรมาให้ผ่านอวัยวะต่างๆของมันโดยเฉพาะดวงตาและหางที่ชี้เป็นชี้ตายดวงชะตาคนในบ้านได้เลยเทียวกายพิภาคแห่งโชคลาภตราประทับจากสวรรค์บนร่างสี่ขาลูกหลานเคยเห็นแมวที่มีดวงตาสองสีไหมลูกข้างหนึ่งสีฟ้าใสเหมือนน้ำทะเลอีกข้างหนึ่งสีเหลืองทองอร่ามเหมือนอัมพันธ์คนโบราณท่านเรียกแมวแบบนี้ว่าแมวเพชรตาแมวหรือแมวที่มีเนตรสวรรค์ในทางความเชื่อไทยท่านว่าแมวแบบนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดาแต่มันคือผู้คุมกฎแห่งกรรมที่ถูกส่งมาอยู่กับบ้านที่มีบุญบารมีสูงหรือบ้านที่กำลังจะต้องรับผิดชอบภารกิจใหญ่โตบางอย่างดวงตาที่ต่างกันนั้นเปรียบเหมือนการมองเห็นทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณในเวลาเดียวกันบ้านไหนที่มีแมวเนตรสวรรค์ก้าวเท้าเข้ามาท่านว่าโชคลาภที่ได้จะไม่ใช่แค่เงินทองธรรมดาแต่เป็นอริยทรัพย์หรือการได้พบเจอหนทางแห่งความสว่างในชีวิตแล้วเรื่องหางละลูกหลานเอ๋ยอย่าไปมองว่าแมวหางขอดหางกุดคือแมวพิการไร้ค่านะในตำราสมุดข่อยโบราณท่านเจาะจงเลยว่าแมวที่หางขอดเป็นวงกลมเหมือนก้นหอยตรงปลายหรือหางม้วนพับขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกแมวกวักธรรมชาติท่านว่ามันกำลังกวักเรียกเงินเรียกทองกวักเรียกมิตรสหายที่ดีให้เข้ามาในบ้านยายเคยเห็นบ้านขหบดีเก่าแก่แถวสุพรรณบุรีท่านมีแมวหางขอดตัวหนึ่งท่านรักมันมากถึงขนาดมีจานข้าวแยกต่างหากท่านบอกยายว่าตั้งแต่ได้แมวตัวนี้มาลูกหลานที่เคยเกเรก็กลับตัวเป็นคนดีกิจการที่เคยเงียบเหงาก็กลับมาคึกคักอย่างน่าประหลาดใจเพราะหางที่ม้วนนั้นมันคือการกักเก็บพลังงานดีไม่ให้ไหลออกจากบ้านแล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นลูกหลานรู้ไหมว่าแมวมันมีความผูกพันกับเด็กทารกและการเกิดอย่างลึกซึ้งคนโบราณท่านมีข้อห้ามและข้อปฏิบัติมากมายเกี่ยวกับแมวเมื่อในบ้านมีเด็กเกิดใหม่เพราะแมวไม่ได้แค่มาดูน้องนะแต่มันมาเพื่อหน้าที่บางอย่างที่ชวนขนหัวลูกแต่ก็อบอุ่นหัวใจอย่างที่สุดเรื่องนี้แหละที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าทำไมแมวถึงชอบไปนั่งเฝ้าหน้าอู่เด็กแล้วมันกำลังมองเห็นใครที่เดินวนเวียนอยู่รอบตัวลูกหลานตัวน้อยของเราอยู่ด้วยผู้พิทักษ์อู่เด็กกับสายใยที่เชื่อมโยงการเกิดเรื่องนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องฟังให้ดีนะลูกสมัยยายยังหนุ่มยังสาวเวลาบ้านไหนมีผู้หญิงท้องหรือมีเด็กทารกเกิดใหม่คนแก่คนเฒ่าจะคอยสังเกตพฤติกรรมของแมวในบ้านเป็นพิเศษลูกหลานบางคนอาจจะเคยได้ยินว่าห้ามแมวเข้าใกล้เด็กทารกเดี๋ยวแมวจะขโมยลมหายใจจริงๆแล้วนั่นเป็นกุศโลบายเรื่องความสะอาดและอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้แต่ในทางกรรมและจิตวิญญาณมันมีเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยแหละลูกในทางความเชื่อโบราณเด็กที่เพิ่งเกิดใหม่ขวัญยังไม่แข็งแรงนักประตูวิญญาณของเด็กทารกยังเปิดกว้างอยู่ทำให้สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนมักจะอยากเข้ามาใกล้ชิดเพื่อขอส่วนบุญหรือมาทำร้ายขวัญของเด็กแมวนี่แหละลูกคือองคลักษ์ชั้นดีที่สุดหากลูกหลานเห็นแมวไปนั่งนิ่งๆอยู่ใต้เปลเด็ก
หรือนอนขดตัวอยู่หน้าประตูห้องเด็กทารกโดยที่ไม่ได้ไปกวนน้องให้รู้ไว้เถอะว่ามันกำลังคุมกันน้องอยู่มันกำลังใช้รัศมีพลังงานของมันสร้างม่านคุ้มกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาล้ำเส้นยายเคยเห็นมากับตาบ้านหลานสาวยายเองตอนลูกมันเกิดใหม่ๆมีแมว3 สีตัวหนึ่งชื่อแม่แต้มมันไม่เคยห่างจากเปลเด็กเลยวันหนึ่งจู่ๆแม่แต้มก็ลุกขึ้นพองขนคูฟอใส่ความว่างเปล่าที่มุมห้องท่าทางมันน่ากลัวมากจนหลานสาวยายตกใจแต่พอสักพักมันก็สงบลงแล้วกลับมานอนข้างเปลต่อคืนนั้นหลานสาวยายฝันเห็นคนแก่ท่าทางใจดีมาบอกว่าเกือบไปแล้วมีคนเขาจะมาพาเด็กไปอยู่ด้วยแต่เจ้าแมวตัวนี้มันกันไว้ให้เห็นไหมลูกแมวมันเห็นในสิ่งที่ตาคนมองไม่เห็นและมันพร้อมจะปกป้องสมาชิกใหม่ของบ้านด้วยชีวิตนอกจากนี้แมวยังเป็นตัวช่วยปรับสมดุลอารมณ์ให้กับแม่ลูกอ่อนด้วยนะลูกหลานๆก็รู้ว่าคนเป็นแม่เพิ่งคลอดใจมันจะวุ่นวายฮอร์โมนมันเปลี่ยนหรือที่โบราณเรียกเลือดจะไปลมจะมาความเครียดของแม่จะส่งผลต่อเด็กโดยตรงแมวจะทำหน้าที่เป็นเครื่องระบายความเครียดมันจะมาคลอเคลียมาส่งเสียงคลางหรือมาทำท่าทางตลกให้แม่ได้ยิ้มพอกระแสจิตของแม่สงบนมที่ให้ลูกกินก็จะเป็นนมที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานดีเด็กก็จะเลี้ยงง่ายไม่ร้องกวนโยเยนี่คือการแก้กรรมในระดับครอบครัวที่แมวมอบให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวแต่กุศโลบายที่ลึกที่สุดคือการสอนเรื่องความกตัญญูและการส่งต่อเมตตาท่านให้เด็กโตมากับสัตว์เลี้ยงเพื่อให้เด็กมีใจที่อ่อนโยนรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตั้งแต่อยู่ในอู่เด็กที่โตมาโดยมีแมวเป็นเพื่อนมักจะมีสัญชาตญาณในการปกป้องผู้อ่อนแอกว่าและมีจิตใจที่ละเอียดอ่อนสิ่งเหล่านี้แหละลูกคือการปิดกรรมของความแข็งกระด้างในใจคนรุ่นต่อไปการที่แมวเข้ามาอยู่ในบ้านในช่วงที่เด็กเกิดจึงเป็นสัญญาณบอกว่าเด็กคนนี้มีบุญมาเกิดและมีผู้ช่วยมาคอยประคับประคองจิตใจแต่อย่างไรก็ตามลูกหลานต้องระวังเรื่องความสะอาดให้มากนะลูกลักได้แต่ต้องดูแลให้ดีอย่าให้ขนหรือเชื้อโรคไปกวนเด็กและที่สำคัญที่สุดคืออย่าทิ้งเด็กไว้กับแมวตามลำพังเพราะถึงแมวมันจะมีเจตนาดีแต่มันก็ยังเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณป่าอยู่บ้างการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลคือหัวใจสำคัญทว่าลูกหลานเอ๋ยชีวิตมีเกิดก็ต้องมีดับความลับของแมวไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่อู่เด็กเท่านั้นแต่มันยังลามไปถึงวาระสุดท้ายของชีวิตด้วยลูกหลานเคยได้ยินเรื่องแมวที่กระโดดข้ามศพไหมหรือเรื่องแมวที่มาส่งวิญญาณคนตายเรื่องนี้มันชวนขนลุกและมีข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดมากในสมัยโบราณเพราะมันเกี่ยวข้องกับการเปิดประตูโลกหลังความตายที่แท้จริงอยากรู้ไหมลูกว่าทำไมต้องห้ามแมวเข้าใกล้คนตายแล้วถ้ามันเกิดกระโดดข้ามศพขึ้นมาจริงๆจะเกิดอะไรขึ้นตอนหน้ายายจะมาขยี้เรื่องนี้ให้ฟังแบบที่ลูกหลานไม่เคยฟังจากที่ไหนมาก่อนเลยล่ะลูกเตรียมใจไว้ให้ดีนะลูกนะขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนะลูกหลานเรื่องที่ยายทิ้งท้ายไว้ในตอนที่แล้วมันเป็นเรื่องที่คนหนุ่มคนสาวสมัยนี้อาจจะฟังดูแล้วกลัวแต่ถ้าเราเข้าใจรากเหง้าของมันเราจะรู้เลยว่าคนโบราณท่านไม่ได้สอนให้เรากลัวอย่างไร้สติแต่ท่านสอนให้เราเคารพในกฎของธรรมชาติและสิ่งที่มองไม่เห็นโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เส้นแบ่งระหว่างความเป็นกับความตายมันบางลงจนเกือบจะบรรจบกันประตูการเวลาและวาระสุดท้ายความลับของแมวกับวิญญาณผู้ล่วงลับลูกหลานเอ๋ยเคยได้ยินคำว่าแมวกระโดดข้ามศพแล้วศพจะเฮี้ยนไหมลูกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนโบราณถือกันหนักหนาเวลาที่มีงานศพที่บ้านสิ่งแรกที่เขาจะทำคือการกักขังหรือดูแลแมวในบ้านให้ดีที่สุดไม่ให้เฉียดกรายเข้าไปใกล้ร่างของผู้เสียชีวิตเลย
ยายจะบอกให้ว่าทำไมเขาถึงต้องกลัวกันขนาดนั้น ในทางจิตวิญญาณแมวเป็นสัตว์ที่มีพลังงานหยินหรือพลังงานแห่งความเย็นและความมืดอยู่ในตัวสูงมากขณะเดียวกันขนของมันก็สามารถกักเก็บไฟฟ้าสถิตและพลังงานในอากาศได้ดีกว่าสัตว์ชนิดอื่นเมื่อคนเราสิ้นลมหายใจสิ่งที่หลงเหลืออยู่คือร่างที่ไร้วิญญาณแต่ในทางโบราณท่านว่าขวัญหรือพลังงานชีวิตบางส่วนยังคงวนเวียนอยู่รอบๆกายเนื้อนั้นในช่วงเวลาสั้นๆการที่แมวกระโดดข้ามศพพลังงานไฟฟ้าสถิตจากขนแมวและพลังงานหยินที่เข้มข้นในตัวมันอาจจะไปกระตุกหรือไปดึงดูดพลังงานที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างให้เกิดการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติบางทีศพอาจจะกระตุกหรือดวงตาเปิดขึ้นมาดื้อซึ่งในสมัยก่อนที่ไม่มีการฉีดยาศพมันสร้างความหวาดกลัวให้กับญาติพี่น้องจนกลายเป็นเรื่องเล่าขานถึงความเฮี้ยนไปทั่วคุ้มน้ำแต่ในที่ลึกซึ้งกว่านั้นลูกหลานเอ๋ยแมวทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อดวงวิญญาณยายเคยเห็นในตำราข่อยเก่าๆท่านบอกว่าแมวสามารถนำพาความห่วงใยของคนตายให้ยังติดอยู่กับโลกใบนี้ได้หากแมวที่ผู้ตายรักมากมาคลอเคลียร่างที่ไร้วิญญาณวิญญาณนั้นอาจจะเกิดความยึดติดและไม่ยอมเดินทางไปสู่ภพภูมิที่ควรจะไปกลายเป็นสัมภเวสีที่วนเวียนอยู่เพราะห่วงหาอาลัยสัตว์เลี้ยงและบ้านช่องกุศโลบายที่ห้ามแมวเข้าใกล้ศพจึงเป็นการช่วยให้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับได้จากไปอย่างสงบโดยไม่มีพันธะทางอารมณ์มาดึงรั้งไว้มีเรื่องเล่าจากหมู่บ้านเก่าทางภาคเหนือยายจำได้ว่ามีคุณตาคนหนึ่งรักแมวส้มของแกมากพอแกเสียชีวิตไปในบ้านไม้หลังเก่าลูกหลานก็จัดงานศพตามประเพณีแต่มีอยู่คืนหนึ่งเจ้าแมวส้มตัวนั้นหลุดเข้าไปในห้องเก็บศพแล้วมันก็ไปนอนขดตัวอยู่บนโลงไม้ใบนั้นปรากฏว่าคืนนั้นคนในบ้านทั้งบ้านได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินวนเวียนอยู่รอบโลงศพตลอดทั้งคืนพร้อมเสียงแมวร้องเรียกที่ฟังแล้วเย็นเยียบจับขั้วหัวใจพอรุ่งเช้ามาดูพบว่าเจ้าแมวส้มตัวนั้นสิ้นใจไปอยู่บนโลงศพนั่นเองคนเฒ่าคนแก่บอกว่าตาแกมารับเอาเจ้าส้มไปอยู่ด้วยเพราะสายใยที่ตัดไม่ขาดลูกหลานเห็นไหมว่ากรรมที่ซ่อนอยู่ในการมีแมวอยู่ในบ้านนั้นในวาระสุดท้ายมันคือการเรียนรู้เรื่องความปล่อยวางแมวมันสอนเราว่าทุกสิ่งที่มีชีวิตล้วนมีพลังงานเกี่ยวเนื่องกันการที่เราเมตตามันในตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นเป็นเรื่องดีแต่เมื่อถึงเวลาต้องจากกันเราต้องเรียนรู้ที่จะแยกแยะและไม่ปล่อยให้ความรักนั้นกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดดวงวิญญาณเอาไว้การที่แมวเข้ามาในบ้านและอยู่จนถึงวันที่ใครคนหนึ่งในบ้านต้องจากไปมันคือบททดสอบสุดท้ายว่าเราจะสามารถส่งต่อความรักนั้นให้กลายเป็นบุญกุศลหรือจะปล่อยให้มันกลายเป็นความเศร้าโศกที่ฉุดรั้งกันและกันอย่างไรก็ตามลูกหลานเอ๋ยแมวไม่ได้มีบทบาทแค่ในงานศพนะลูกแต่มันยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปนานแล้วด้วยลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าแมวบางตัวมีพฤติกรรมเหมือนคนแก่ที่เคยอยู่ในบ้านมาก่อนชอบไปนั่งที่เดิมที่ปู่ย่าตายายเคยนั่งหรือมีนิสัยการกินที่แปลกประหลาดเหมือนใครบางคนที่จากไปเรื่องนี้แหละลูกหลานเอ๋ยที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนต่อไปว่าบางครั้งแมวที่เราเลี้ยงอยู่อาจจะเป็นเงาของบรรพบุรุษที่กลับมาเฝ้ามองความเป็นไปของลูกหลานในอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้สัญญากรรมที่ยังไม่ขาดเมื่อแมวกลายเป็นเงาของบรรพบุรุษขยับเข้ามาลูกหลานฟังเรื่องวาระสุดท้ายไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงการกลับมากันบ้างความเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดของไทยเรานั้นซับซ้อนและงดงามนักกรรมข้อแรกที่ยายเคยบอกว่าคือหนี้ชีวิตบางครั้งมันไม่ได้มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงหนี้เสมอไปแต่มันมาในรูปแบบของผู้คุ้มครองที่เคยผูกพันกันมาในฐานะสายเลือดยายเรียกแมวพวกนี้ว่าแมวบรรพบุรุษลูกหลานเคยเห็นไหมแมวบางตัวจู่ๆก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วมุ่งตรงไปนอนที่เก้าอี้โยกตัวโปรดของคุณปู่ที่เสียไปแล้ว
ทั้งที่ในบ้านมีที่นอนนุ่มๆตั้งเยอะแยะแต่มันไม่ไปหรือบางตัวมีท่าทีคุ้นเคยกับคนในครอบครัวอย่างประหลาดราวกับว่ามันรู้ว่าใครชื่ออะไรใครนิสัยอย่างไรคนโบราณท่านเชื่อว่าดวงวิญญาณที่ยังมีห่วงแต่บุญบารมีอาจจะยังไม่พอจะเกิดเป็นมนุษย์ทันทีท่านอาจจะขออาศัยร่างสี่ขาที่มีความผูกพันกับบ้านหลังนี้กลับมาเพื่อเฝ้าดูและปกป้องลูกหลานในยามที่บ้านมีภัยในทางจิตวิทยาและการถอดรหัสกุศโลบายโบราณการที่คนเราเชื่อว่าแมวคือตัวแทนของบรรพบุรุษมันช่วยบรรเทาความเศร้าโศกจากการสูญเสียได้อย่างดีเยี่ยมลูกหลานเอ๋ยลองนึกดูสิความอ้างว้างหลังจากที่เสียคนรักไปมันเจ็บปวดเพียงใดแต่ถ้ามีเจ้าเหมียวตัวน้อยมานั่งอยู่ข้างๆในมุมเดิมที่เขาคนนั้นเคยอยู่มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักไม่ได้หายไปไหนพลังงานแห่งความอาทรยังคงวนเวียนอยู่การดูแลแมวตัวนั้นจึงกลายเป็นการทำบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปในตัวทำให้คนในบ้านมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อและรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านไว้เหมือนตอนที่คนแก่ยังอยู่ยายมีเรื่องเล่าของบ้านเศรษฐีเก่าที่เมืองนนท์บ้านยายเองมีคุณยายท่านหนึ่งเสียชีวิตไปทิ้งแมววิเชียรมาศตัวโปรดไว้ตัวหนึ่งหลังจากคุณยายเสียแมวตัวนี้ก็ไม่ยอมกินข้าวกินน้ำเอาแต่นั่งจ้องรูปถ่ายหน้าศพแต่พอผ่านไป7 วันแมวตัวนี้กลับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงมันเริ่มเดินสำรวจบ้านเหมือนกำลังตรวจตราความเรียบร้อยใครทำอะไรผิดระเบียบมันจะร้องประท้วงเหมือนที่คุณยายเคยทำตอนยังมีชีวิตอยู่ลูกหลานในบ้านจากที่เคยละเลยเรื่องการไหว้พระสวดมนต์พอเห็นพฤติกรรมแมวแบบนั้นเขาก็ระลึกถึงคำสอนของคุณยายได้แล้วก็กลับมาอยู่ในร่องในรอยกันหมดนี่แหละลูกคือการเปิดกรรมในแง่ของการสืบทอดความดีงามแต่ลูกหลานต้องระวังนะอย่าไปยึดติดจนเกินไปว่านี่คือปู่นี่คือย่าจริงๆจนกลายเป็นการหลงมัวเมาท่านให้เรามองว่ามันคือสัญญาเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่เพื่อให้เราได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูต่อการที่แมวเข้ามาในบ้านในจังหวะที่ครอบครัวกำลังแตกแยกหรือมีปัญหาเรื่องมรดกบางครั้งมันคือสัญญาณเตือนจากบรรพบุรุษผ่านร่างแมวว่าให้กลับมารักกันพลังงานความเงียบสงบของแมวจะช่วยปรับบรรยากาศที่ร้อนรุ่มในบ้านให้เย็นลงเพื่อให้ลูกหลานได้นั่งลงคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์นอกจากเรื่องบรรพบุรุษแล้วลูกหลานรู้ไหมว่าแมวยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในโลกวิญญาณคือการเป็นผู้ขวางทางเปรตหรือวิญญาณชั้นต่ำที่จะมาขอส่วนบุญในลักษณะที่รุนแรงเกินไปยายเคยเห็นแมวที่บ้านยืนจ้องความว่างเปล่าแล้วส่งเสียงขู่ต่ำๆในลำคอในช่วงเวลาที่เขาเรียกกันว่าทางผีผ่านเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับความปลอดภัยของคนในบ้านโดยตรงว่าทำไมเจ้าเหมียวถึงต้องทำตัวเป็นนักรบวิญญาณในยามค่ำคืนตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องแมวกับโลกของวิญญาณหิวโหยให้ฟังกันรับรองว่าลูกหลานจะต้องทึ่งในหน้าที่ที่เจ้า4 ตัวนี้ทำเพื่อเรามาตลอดนักรบวิญญาณแห่งรัตติการกับการเผชิญหน้าในทางผีผานเคยสังเกตไหมว่าทำไมบ้านไม้เก่าๆหรือแม้แต่บ้านปูนสมัยใหม่บางหลังมักจะมีมุมอับที่อากาศมันเย็นเยียบแปลกๆแม้จะไม่ได้เปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศคนโบราณท่านเรียกว่าจุดนั้นคือทางผีผานหรือจุดที่กระแสพลังงานจากภพภูมิอื่นมันไหลเวียนเข้ามาได้ง่ายที่สุดและเจ้าเหมียวนี่แหละลูกคือผู้ที่อาสาไปนั่งเฝ้าตรงจุดนั้นในยามวิกาลเพื่อไม่ให้สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ล่วงล้ำเข้ามาถึงตัวคนในบ้านในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนไปจนถึงตี 3เป็นช่วงที่รอยต่อระหว่างมิติเบาบางที่สุดสัมภเวสีหรือวิญญาณหิวโหยที่เร่ร่อนอยู่ภายนอกมักจะมองหาบ้านที่มีแสงแห่งบุญกุศลเพื่อเข้าไปขอส่วนบุญแต่บางครั้งสิ่งที่มาไม่ใช่แค่วิญญาณที่น่าสงสารแต่เป็นพลังงานด้านลบที่เกิดจากความอาฆาตพยาบาทหรือที่ภาษาโบราณเรียกว่าลมเพลมลมพัด
แมวที่ลูกหลานเห็นมันนั่งจ้องกำแพงหรือจู่ๆก็พองขนและส่งเสียงขู่ต่ำๆในลำคอใส่ความว่างเปล่านั่นแหละคือมันกำลังออกศึกอยู่ลูกหลานเอ๋ยในทางความเชื่อไทยแมวมีพลังงานที่เรียกว่าอำนาจหยินที่เข้มข้นมันสามารถสัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนของดวงวิญญาณได้เร็วกว่ามนุษย์นับร้อยเท่าเมื่อมันเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นพยายามจะก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาแมวจะใช้กระแสจิตและพลังชีวิตของมันสร้างกำแพงล่องหนขึ้นมาขวางไว้ลูกหลานลองนึกดูสิสัตว์ตัวเล็กๆที่เราอุ้มเล่นทุกวันกลับมีความกล้าหาญขนาดที่ยอมเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับเพื่อปกป้องเจ้าของที่มันรักกรรมข้อที่ 3ที่ยายบอกว่าแมวคือทูตสื่อสารจริงๆแล้วมันรวมถึงการเป็นอารักขาด้วยนะลูกหลานมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งสมัยที่ท่านยังเดินธุดงค์ท่านเล่าให้ฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่งท่านไปปักกรดอยู่ที่ป่าช้าเก่ามีแมวป่าตัวหนึ่งเดินตามท่านมาตลอดทางพอถึงช่วงดึกท่านนั่งสมาธิอยู่แล้วรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลเหมือนมีใครมาจ้องจะเอาชีวิตปรากฏว่าแมวป่าตัวนั้นกลับกระโดดขึ้นไปนั่งบนยอดกรดแล้วส่งเสียงคำรามเหมือนเสือตลอดทั้งคืนพอรุ่งเช้าท่านพบว่ารอบๆกรดมีรอยเท้าขนาดใหญ่ที่คนทั่วไปมองไม่เห็นวนเวียนอยู่แต่ไม่สามารถเข้ามาในเฉดกรดได้เลยเพราะแมวตัวนั้นมันช่วยกันไว้ให้นี่คือหลักฐานว่าแมวมันมีตบะบารมีที่ซ่อนอยู่หลังหน้าตาที่ดูบ้องแบ้วของมันกุศโลบายที่คนโบราณท่านสอนให้เราเมตตาแมวก็เพื่อให้เรามีสหายทางจิตคอยระแวดระวังภัยในยามที่เราอ่อนแอที่สุดคือยามหลับการเลี้ยงแมวจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเพลิดเพลินแต่มันคือการจ้างยามวิญญาณด้วยค่าจ้างเพียงแค่ข้าวปลาอาหารและความรักและในทางกลับกันการที่แมวไปนั่งเฝ้าหน้าศาลพระภูมิหรือหิ้งพระบ่อยๆมันไม่ใช่การลบหลู่แต่มันคือการไปรับพลังเพื่อสะสมไว้ใช้ในการปกป้องเราในยามค่ำคืนนั่นเองแต่ลูกเอ๋ยพลังการปกป้องนี้จะแข็งแกร่งที่สุดก็ต่อเมื่อบ้านนั้นมีศีลเป็นฐานถ้าคนในบ้านทำแต่เรื่องอัปมงคลแมวก็จะไม่มีพลังงานดีๆมาเติมเต็มแล้วอาจจะทำให้มันป่วยหรือหนีหายไปในที่สุดเพราะมันทนรับพลังงานเสียไม่ไหวดังนั้นการมีแมวอยู่ในบ้านจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้เราตั้งมั่นอยู่ในความดีเพื่อให้นักรบสี่ขาของเรามีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ตลอดไปทว่าลูกเอ๋ยเมื่อบ้านเราปลอดภัยจากวิญญาณร้ายแล้วสิ่งต่อไปที่คนเรามักจะปรารถนาก็คือความมั่งคั่งใช่ไหมล่ะลูกหลานรู้ไหมว่าเจ้าเหมียวนี่แหละคือกุญแจทองที่จะเปิดประตูขุมทรัพย์ให้กับเราได้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่เรื่องของหวยหรือลาภลอยอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่มันคือเรื่องของกรรมแห่งความมั่งมีที่ซ่อนอยู่ในเสียงร้องและการขยับกรงเล็บของมันอยากรู้ไหมว่าทำไมแมวถึงกวักเงินกวักทองได้จริงด้วยเดี๋ยวตอนหน้ายายจะขยี้เรื่องรหัสลับแห่งเศรษฐีที่เจ้าเหมียวกำลังบอกเราอยู่ทุกวันแต่เราดันฟังไม่ออกเองขุมทรัพย์จากเสียงเมียวกับรหัสลับการเปิดทางแห่งความมั่งคั่งเรื่องความมั่งคั่งนี่ใครๆก็อยากได้แต่บางคนทำแทบตายเงินก็ไม่เข้าบ้านหรือเข้าซ้ายออกขวาจนไม่เหลือเก็บคนโบราณท่านสังเกตเห็นความลับอย่างหนึ่งว่าบ้านไหนที่มีแมวอยู่สุขสบายบ้านนั้นมักจะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องงมงายนะลูกแต่มันมีรากเหง้ามาจากกฎแห่งกรรมและการไหลเวียนของพลังงานที่ลึกซึ้งมากในตำราแมวโบราณท่านเปรียบแมวเหมือนถุงเงินถุงทองที่มีชีวิตลูกหลานลองสังเกตท่าทางของแมวเวลาที่มันมีความสุขสิมันจะเดินนวยนาดหางชูชันและมักจะมานวดตัวเราด้วยกรงเล็บเบาๆท่าทางเหล่านั้นแหละที่คนญี่ปุ่นเขาเอาไปทำเป็นแมวกวักแต่ในทางไทยเรามองว่ามันคือการนวดเปิดทางทรัพย์การที่แมวมานวดเราหรือมาคลอเคลียร์ที่กระเป๋าเงินที่โต๊ะทำงานมันคือการใช้พลังงานของมันไปกระตุ้นจุดอุดตันของโชคลาภให้ไหลเวียนได้ดีขึ้นเหตุผลในเชิงจิตวิทยาและพลังงานก็คือเมื่อเราเมตตาแมว
จิตใจเราจะเข้าสู่สภาวะผู้ให้โดยอัตโนมัติสภาวะนี้คือสภาวะที่ตรงข้ามกับความตระหนี่ถี่เหนียวและความขัดสนเมื่อใจเรากว้างพลังงานรอบตัวเราก็จะเป็นบวกคนที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับเราเขาก็จะรู้สึกได้ถึงความร่มเย็นและความน่าไว้วางใจยายเคยเห็นเจ้าของร้านโชห่วยคนหนึ่งแกเป็นคนหน้าดุพูดจาขวานผ่าซากคนไม่ค่อยอยากเข้าแต่พอแกรับแมวหลงมาเลี้ยงแกก็เริ่มยิ้มบ่อยขึ้นเริ่มคุยกับแมวใจแกก็อ่อนโยนลงลูกค้าเห็นแกอุ้มแมวก็อยากเข้ามาทักทายมาชวนคุยจากร้านที่เคยเงียบเหงาก็กลับมาคึกคักนี่แหละคือแมวกวักที่แท้จริงนอกจากนี้แมวยังเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์มันจะไม่ยอมอยู่ในบ้านที่แห้งแล้งหรือขาดแคลนพลังงานชีวิตการที่แมวเลือกเข้ามาอยู่ในบ้านเราและอยู่อย่างมีความสุขเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าฐานดวงของบ้านนี้พร้อมจะรับทรัพย์แล้วคนโบราณท่านถึงบอกว่าถ้าแมวออกลูกในบ้านให้เลี้ยงดูให้ดีอย่าไปไล่เพราะนั่นคือสัญญาณของการแตกหน่อก่อผลทรัพย์สินเงินทองจะเพิ่มพูนเหมือนจำนวนลูกแมวที่เกิดมานั่นแหละแต่ที่ยายอยากให้ลูกหลานตั้งใจฟังให้ดีคือเรื่องของกรรมของการแบ่งปันมีความเชื่อว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้มีเจ้าของเดิมอยู่การที่เราได้เงินมามากน้อยแค่นั้นบางทีมันเกี่ยวข้องกับบุญเก่าที่เราเคยทำกับสัตว์โลกด้วยการเลี้ยงแมวคือการทำบุญกับสัตว์ที่พูดไม่ได้และทวงถามไม่ได้เป็นการฝึกการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุดเมื่อเราให้โดยไม่หวังผลฟ้าดินท่านจะจดบันทึกไว้และจะส่งผลตอบแทนกลับมาในรูปแบบของโอกาสทางธุรกิจหรือการได้รับความช่วยเหลือจากคนที่ไม่คาดฝันในยามที่ลำบากนี่คือการเปิดกรรมแห่งโชคลาภโดยมีแมวเป็นพยานปากสำคัญลูกหลานเอ๋ยแต่อย่าได้คิดจะเลี้ยงแมวเพื่อเอาหวยหรือเพื่อความรวยเพียงอย่างเดียวเด็ดขาดนะเพราะถ้าใจเจ้ามุ่งหวังแต่ผลประโยชน์แมวซึ่งเป็นสัตว์ที่มีสัมผัสละเอียดอ่อนจะรับรู้ได้ถึงความโลภนั้นและพลังของมันจะเปลี่ยนจากพลังมงคลกลายเป็นพลังที่สะท้อนความขาดแคลนออกมาแทนทรัพย์ที่ได้มาก็จะอยู่กับเจ้าได้ไม่นานยายถึงเน้นย้ำเสมอว่าให้เลี้ยงด้วยความรักแล้วความรวยจะตามมาเองเป็นของแถมเรื่องราวของแมวกับความลับที่ซ่อนอยู่ทั้ง3ข้อยายเล่ามาเกือบจะครบถ้วนแล้วนะลูกหลานตั้งแต่เรื่องหนี้กรรมในอดีตการรับเคราะห์แทนเจ้าของไปจนถึงการเป็นทูตวิญญาณและผู้นำโชคลาภแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ยายจะขยี้ให้ฟังในตอนถัดไปก็คือเรื่องของบทสรุปแห่งสายใยว่าสุดท้ายแล้วเมื่อแมวตัวหนึ่งเดินเข้ามาในชีวิตเรามันกำลังพยายามจะสอนอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับชีวิตและการหลุดพ้นจากบ่วงกรรมให้กับเรากันแน่เตรียมตัวฟังตอนสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงนะลูกนะเพราะมันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่ยายเล่ามาลูกหลานเอ๋ยเคยสงสัยไหมว่าทำไมธรรมชาติถึงสร้างให้แมวมีอายุขัยสั้นกว่าคนเรานักในขณะที่คนเราอยู่ได้ 70-80 ปีแต่เจ้าเหมียวที่เรารักกลับอยู่กับเราได้เพียง10 กว่าปีหรืออย่างมากก็20 ปีเท่านั้นในทางธรรมและทางกรรมที่คนโบราณท่านพิจารณาไว้ท่านว่านี่คือกุศโลบายแห่งสัจธรรมที่สวรรค์ส่งมาให้เราได้เรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยงหรือที่เรียกว่าอนิจจังนั่นแหละลูกการมีแมวอยู่ในบ้านจึงไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่เพื่อนเล่นแต่มาเพื่อเป็นครูผู้สอนเรื่องความตายให้เราเห็นอยู่ตรงหน้าลูกหลานลองนึกดูสิตั้งแต่วันแรกที่มันเดือนต่อแตะเข้ามาในบ้านขนฟูนุ่มนิ่มในหน้าใสซื่อจนวันที่มันเริ่มแก่ชราหนังเริ่มเหี่ยวย่นเดินเหินไม่คล่องแคล่วเหมือนเก่าจนถึงวาระที่มันต้องจากโลกนี้ไปการที่เราเฝ้ามองชีวิตหนึ่งชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายในระยะเวลาสั้นๆมันคือการย่อโลกทั้งใบมาไว้ในบ้านเราเพื่อให้เราเห็นว่าไม่มีสิ่งใดคงทนถาวรแม้แต่ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่เรามีให้มันก็ไม่สามารถฉุดรั้งมันไว้จากกฎของธรรมชาติได้นี่คือการเตรียมจิตเตรียมใจให้เราพร้อมรับมือกับการสูญเสียครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวหรือแม้แต่ตัวเราเองในอนาคตคนโบราณท่านมีคำกล่าวว่าแมวจะไปตายในที่ที่เจ้าของมองไม่เห็นลูกหลานเคยได้ยินไหมแมวบางตัวพอรู้ว่าตัวเองใกล้จะหมดลม
มันจะพยายามรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายเดินออกจากบ้านไปหาซอกหลืบหรือใต้พุ่มไม้หนาๆเพื่อนอนนิ่งๆและจากไปอย่างสงบเพียงลำพังหลายคนเสียใจที่ไม่ได้ดูใจมันในวินาทีสุดท้ายแต่ยายจะบอกให้ว่านั่นคือความเมตตาสุดท้ายที่แมวมอบให้เรานะลูกมันไม่อยากให้เราเห็นคราบความเจ็บปวดไม่อยากให้เราต้องเศร้าโศกจนเกินไปมันเลือกที่จะแบกรับความเหงาในวาระสุดท้ายไว้เพียงลำพังเพื่อให้เราจดจำภาพที่งดงามที่สุดของมันไว้นี่คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของสัตว์ที่คนมักจะมองว่ามันเย็นชาในแง่ของกรรมการที่เราดูแลแมวแก่ที่เจ็บป่วยการที่เราคอยป้อนข้าวน้ำคอยเช็ดตัวให้มันในยามที่มันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นั่นคือการล้างกรรมแห่งความเห็นแก่ตัวได้อย่างดีที่สุดเลยนะลูกหลานเพราะการดูแลสัตว์ป่วยมันไม่ได้ผลตอบแทนอะไรกลับมาเลยนอกจากความเหนื่อยยากและความเศร้าแต่นั่นแหละคือการฝึกจิตให้เป็นพรหมวิหาร4คือมีเมตตากรุณามุทิตาและที่สำคัญที่สุดคืออุเบกขาคือการวางเฉยและยอมรับในสิ่งที่ต้องเป็นไปเมื่อแมวจากไปแล้วความเศร้าที่เกิดขึ้นมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเข้าใจโลกยายเคยเห็นโยมคนหนึ่งแกเป็นคนเจ้าอารมณ์และยึดติดกับทุกอย่างมากจนวันหนึ่งแกเสียแมวตัวโปรดไปแกเศร้าเสียใจอยู่เป็นเดือนจนคืนหนึ่งแกฝันเห็นแมวตัวนั้นมานั่งนิ่งๆแล้วมองแกด้วยสายตาที่บอกว่าข้าหมดหน้าที่แล้วเจ้าจงเดินต่อไปเถิดนับจากวันนั้นโยมคนนี้กลายเป็นคนละคนแกเริ่มเข้าใจว่าชีวิตมันสั้นแค่นี้เองจะมาโกรธเกลียดหรือยึดถืออะไรกันนักหนานี่ไงลูกหลานที่ยายบอกว่าแมวคือครูผู้เปิดกรรมมันมาเพื่อสลายปมแห่งความยึดมั่นถือมั่นในใจเราเพื่อให้เราพร้อมจะเผชิญกับโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องของแมวจะจบลงแค่การจากตายนะลูกหลานเพราะในความเชื่อโบราณสัญญาใจที่มีกันนั้นมันข้ามภพข้ามชาติได้การที่เราดูแลกันมาอย่างดีในชาตินี้มันจะส่งผลต่อการพบเจอกันในชาติหน้าหรือส่งผลต่อระดับจิตวิญญาณของเราที่จะสูงขึ้นในตอนสุดท้ายซึ่งในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ยายจะมาขมวดปมทั้งหมดให้ลูกหลานฟังว่าสรุปแล้วแก่นแท้ของการมีแมวอยู่ในบ้านคืออะไรและกรรม3ข้อที่ยายเล่ามาทั้งหมดนั้นมันจะนำพาเราไปสู่จุดไหนของชีวิตกันแน่เตรียมตัวรับฟังบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าเหมียว4ขาได้เลยลูกเอ๋ยบทสรุปแห่งสายใยกรรมที่คลี่คลายและความรักที่อยู่เหนือกาลเวลามาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะลูกหลานเอ๋ยขยับเข้ามาให้ชิดกว่าเดิมอีกหน่อยยายจะสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดให้ฟังวันนี้เราได้เดินทางผ่านความลับของเจ้าแมวเหมียวมาตั้งแต่มันก้าวเท้าเข้าบ้านจนถึงวันสุดท้ายที่มันจากไปตอนนี้ลูกหลานคงเริ่มเข้าใจแล้วว่าการที่มีแมวสักตัวเดินเข้ามาในชีวิตเรานั้นมันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแต่มันคือการจัดสรรของเวรกรรมและบุญวาสนาที่ซ้อนทับกันอยู่ถึง3ชั้นใหญ่ๆอย่างที่ยายเล่าไปในตอนแรกๆกรรมข้อแรกคือหนี้ชีวิตและสัญญากรรมที่เราทำร่วมกันมาแมวบางตัวมาเพื่อใช้หนี้เราบางตัวมาเพื่อให้เราใช้หนี้คืนแต่นั่นคือโอกาสที่สวรรค์หยิบยื่นให้เราได้อโหสิกรรมต่อกันผ่านการดูแลเอาใจใส่เมื่อเราเลี้ยงเขาด้วยความเมตตาหนี้ที่เคยขุ่นมัวก็กลายเป็นบุญกุศลที่ใสสะอาดกรรมข้อที่2คือการรับเคราะห์และเกราะกำบังแมวเปรียบเสมือนสายล่อฟ้าที่ช่วยรับพลังงานลบดูดซับความทุกโศกและป้องกันภัยอันตรายที่มองไม่เห็นให้แก่คนในบ้านและกรรมข้อที่3คือทูตสื่อสารและเครื่องวัดใจมันมาเพื่อทดสอบระดับศีลธรรมในใจเรามาบอกเหตุล่วงหน้าและเชื่อมต่อเรากับโลกจิตวิญญาณเพื่อให้เราไม่ประมาทแต่ลูกหลานรู้ไหมว่าเหนือกว่ากรรมทั้ง3ข้อนี้คือสิ่งที่ยายอยากจะเรียกว่าธรรมนิยามแห่งความรักการที่เราเลี้ยงแมวตัวหนึ่งจนมันแก่ตายไปนั้นสิ่งที่เราได้รับมาจริงๆไม่ใช่แค่โชคลาภหรือการคุ้มครองหรอกนะแต่มันคือการขัดเกลาดวงใจให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นลูกหลานเห็นไหมว่าเจ้าแมวตัวเล็กๆนี้สอนให้เรารู้จักรับผิดชอบสอนให้เรารู้จักอดทนต่อเสียงร้องหรือความซนสอนให้เราเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลและสุดท้ายสอนให้เรารู้จักการจากลาอย่างมีสตินี่คือการเปิดกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเปลี่ยนจากคนที่มีใจหยาบกระด้างให้เป็นคนที่มีใจละเอียดอ่อนและเปี่ยมด้วยเมตตาธรรม
คนโบราณท่านสรุปไว้สั้นๆแต่ลึกซึ้งว่าบ้านไหนเลี้ยงแมวรอดบ้านนั้นเทวดารักคำว่าเลี้ยงรอดไม่ได้หมายถึงแค่เลี้ยงให้มันโตนะลูกแต่มันหมายถึงการเลี้ยงด้วยหัวใจจนกระทั่งความเมตตานั้นมันแผ่กระจายไปทั่วบ้านเมื่อคนในบ้านมีเมตตาต่อสัตว์สี่เท้าที่พูดไม่ได้มีหรือจะไม่มีเมตตาต่อคนด้วยกันเองเมื่อบ้านเต็มไปด้วยกระแสแห่งความเมตตาเทวดาที่ไหนท่านก็อยากจะมาสถิตและประทานพรให้นี่แหละคือความลับที่แท้จริงของโชคลาภที่คนมักจะถามยายว่าเลี้ยงแมวแล้วรวยจริงไหมยายอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้ลูกหลานทุกคนนะลูกวันนี้ถ้ามีแมวสักตัวก้าวเข้ามาในบ้านหรือมีแมวที่นอนรออยู่ที่บ้านตอนนี้ให้ก้มลงมองมันด้วยดวงตาใหม่มองเห็นความกตัญญูที่ซ่อนอยู่ในเสียงครางมองเห็นความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในดวงตาที่จ้องมองความมืดและมองเห็นบทเรียนแห่งชีวิตที่ซ่อนอยู่ในขนทุกเส้นของมันดูแลเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะลูกเพราะวันหนึ่งเมื่อเขาจากไปสิ่งที่จะหลงเหลืออยู่ไม่ใช่แค่ที่นอนว่างเปล่าหรือจานข้าวที่แห้งเหี่ยวตายแต่คือพลังแห่งบุญที่เขาได้ร่วมสร้างมากับเราซึ่งจะคุ้มครองดวงวิญญาณของเราไปอีกนานแสนนานการที่มีแมวซึกตัวเดินเข้ามาในบ้านไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือโอกาสที่สวรรค์จัดสรรให้เราได้อโหสิกรรมและสร้างบุญใหญ่ผ่านความเมตตาต่อหนึ่งชีวิตที่พูดไม่ได้หากใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับแมวมาเล่าให้ยายฟังกันบ้างนะลูกและถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวลี้ลับความเชื่อที่ส่งต่อปัญญานำทางชีวิตอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแบ่งปันเรื่องราวนี้ไปให้คนที่คุณรักกันด้วยนะลูกสุดท้ายนี้ยายมะลิขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่มีโอกาสได้อุปถัมภ์ค้ำชูเพื่อนร่วมโลกสี่เท้าเหล่านี้จงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้เจ้าเหมียวที่บ้านช่วยนำพาสิ่งอัปมงคลออกไปและกวักเรียกโชคลาภวาสนาเข้ามาแทนที่ขอให้ใจของลูกหลานร่มเย็นเหมือนน้ำลอยดอกมะลิและมีสติปัญญาที่แหลมคมเหมือนในตาแมวในยามค่ำคืนเรื่องราวของแมวและความเชื่อโบราณที่ยายเล่ามาทั้งหมดนี้ขอให้เป็นเครื่องเตือนใจให้เราดำรงตนอยู่ในความเมตตาตลอดไปนะลูกนะเอาล่ะวันนี้ยายเล่ามาเสียยืดยาวจนแดดร่มลมตกแล้วขอบใจลูกหลานมากที่นั่งฟังยายจนจบอย่าลืมไปลูบหัวเจ้าเหมียวที่บ้านด้วยความรักสักนิดนะลูกแล้วนั่นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดกรรมดีที่จะเปลี่ยนชีวิตเจ้าไปตลอดกาลสวัสดีลูกหลานทุกคน